ฟังอยู่เจ้าชัดเจนก่อนเจ้าโอ้ดีละแม่เรียนเช่นต่อฮะชัดเจนดีเลยครับอาจารย์แม่ขจารเรดิโอเนาะเจ้าแม่ขจารโมเดิร์นน่ะโมเดิร์นแม่ขจารโมเดิร์นอัลโหลได้น้ำมนต์ก่อนวันนี้เจ้าอยู่ดีซีสุกเนี่ยไม่เรียนเด้อขอบคุณเด้ออายุวันโนสุขังพระราวัดีแม่ขจารปุ่นแม่เรียนเซนต่อเปิ่นฟังมาจากลำปางว่าได้ยินชัดเจนอาสาต่อไปพ่อบุญธรรมพ่อบุญโอ้ได้ยินชัดเจนก่อบ้านเฮาชัดเจนจะดีครับวันนี้นะโอ้ดีละอากาศดีเนาะวันนี้ฝนบ่ตกเนาะครับห้ามมาฝนบ่ตกเหมือนกันแน่บ่ตกให้แจ้งดีวันนี้นะแจ้งดีบ่ตกบ่ตึงหมดเจ้ามาไงแน่ตอนเย็นนี่ก็แจ้งดีขอบคุณเด้อวันที่12นะ12เด้อพ่อ12ครับโมทนาเจอลูกสาวโอ้เด้อได้โมทนาสาธุเด้อจะร่วมด้วยอยู่นะโอ้โมทนาขอบคุณเด้อมีคนร่วมด้วยเด้อดีเขียนชื่อเขียนอย่างบอกมาด้วยเด้อเขาส่งมาจะได้ประกาศอนุโมทนาขอบคุณเด้อพ่อบุญธรรมเด้อขอบคุณเด้อบัดดีพ่อบุญธรรมบ้านปงหนองเวียงป่าเป้าบอกว่าชัดเจนดีโอ้ขอบคุณโมทนาเสียงนี้ไปไกลเจริญพรครับมาจากครับจากที่ไหนจากลีครับโอ้ลีฟังขึ้นที่ไหนลีแหละฟังขึ้นชุมชนคนเมืองลีครับชุมชนคนเมืองลีชัดเจนก่อชัดเจนดีครับโอ้ดีโมทนาจากลีโมทนาเด้อพ่อหยังพ่อหมวกลีเนาะครับโมทนาเด้อพ่อหมวกเด้ออยู่ดีมีสุขเด้อขอบคุณชุมชนคนเมืองลีวิทยุโมทนาโดยอายุวันโนสุขังพระลังอาสาต่อไปญาติโยมเมืองลีมาละเวียงป่าเป้าก็มาละเจริญพรใช่ค่ะเจ้าดักคูหมู่น้อยบ้านสุกก็เจ้าแม่บ้านศพก็แม่สวยเจ้าศพก็แม่สวยชัดเจนนี่เนาะแม่เนาะเจ้าได้น้ำมนต์จัดดีโอ้จัดดีโอ้อยู่ดีมีสุขนะแม่เนอแม่หยังแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยบ้านศพก็แม่สวยขอบคุณนะแม่เนอติดตามรายการเด้ออยู่ดีมีสุขโมทนาสาธุอาสาต่อไปญาติโยมจากแม่สวยก็มาแล้วเจริญพรแม่สุแก้วเจ้ากลับมาสานะหลวงพ่อเจ้าโอ้โมทนาเจ้าแม่สุแก้วมันศิลพรสิทธิ์มันห้องละปุ่นนะแม่สุแก้วบริจาคผ้าป่า300หน่อแล้วนะเจ้าสงได้รับแล้วเนอโมทนาสาธุเนอเจ้ากลับไว้สานะหลวงพ่อโอ้ชัดเจนดีนะโอ้ขอบคุณ8.75ว่าด้วยโอ้ดีแหละโมทนาสาธุอายุวันโนสุขังพลังนะแม่สุแก้วนะเจ้ากลับไว้สานะแม่แม่สุแก้วศิลพรบ้านหงละปูนอโมทนาสาธุฟังเสียงชัดเจนดีบ้านห้วยตองซักสัก2 สายญาติโยมนะ2 สายตักตาประสายกันดีใจเด้อมันไปไก่อยู่ขึ้นเฮานี่ไปไก่อยู่เปิ้นฟังกันหลายอำเภอเจริญพรแม่สายทองโอ้ใกล้ๆไม่น้อยบ่ได้ยินทีเฮ้ยกันไว้สักเจ้าหลวงพ่อโอ้นักกะชัดเจนดีฟังลำพูนในโอเนาะยังไม่ใส่ทองนะเนี่ยน้ำมนต์6 โคตรเนอะปุ๊บ6 โคตรก่อนโอ้เต็มใจแตะเลยใจเลยเพราะมันต่ำโอ้อยู่ดีไม่สูงนะไม่สายทองนะเจ้า
อยู่ดีมีสุข รถบ่ค่อยสบายแบบเนี้ยแก ฮะเป็นหยังเป็นหยัง โอ้โหเจ้า กินน้ำมนต์ชะเก้าดำหวยเด้อดีละดีดีอายุวันโนสุขังพลังแม่สายทองบ้านตุ้งปงลำปูนมุสนาสาธุเจริญพรแม่จันทาติปป่าตึงแม่ใจพะเยา เจ้า เจ้าได้สมมติเราเด้อวันนี้เด้อ ได้กะได้ละกะได้ละเจ้าดีละดีละ ดีใจดีเด้อ ชัดเจนนี่เนาะบ้านเฮาเนาะ เจ้าฝนตกดีเด้อวันนี้น่ะตั้งเฟซบ่ตกเฮ้ย คืนมาละ ตั้งเฟซย่างตอนบ่ายนี่ก็ย่างแจ้งแป้งดีวันทำฝนตกแล้วดีละมันตกก็ดีขอบคุณนะแม่จันเด้อขอบคุณเด้อขอบคุณอายุวันโนสุขังปะลังเจริญพรเจ้าไว้สาเจ้าทำโปเจ้าจากที่ไหนพิษสมัยนังแลห้างชัดลำปางพิษสมัยห้างชัดลำปางมาแล้วล่อโอ้มาแล้วเราชัดเจนดีก่อชัดเจนนี่เนาะชัดเจนเจ้าดารุณีเจ้าโอ้ดารุณีดีละเจ้าโมทนาโอ้สุดยอดไปดีละอันโมทนาเลยแม่พิษสมัยเด้ออยู่ดีมีสุขเด้อเจ้าไว้สาเจ้าสาธุเจ้าอายุวันโนสุขังพลังห้างชัดลำปูนแม่พิษสมัยว่าฟังชัดเจนดีโมทนาสาธุเอาละญาติโยมท่านสาธุชนขณะนี้เวลา 21:40 นาทีก็คงจะเก้าอี้ก่อนเนาะเก้าอี้ก่อนเอารับแถมสายหนึ่งอันนี้มาจากสันกำแพงเจริญพรมาจากการจ้าพระครูเป็นได้พ้องฝนตกก็สันกำแพงเชียงใหม่บ่ตกเหรอมันมีฝนจังเม็ดฮะมีฝนเนาะฟังชัดเจนดีเนาะดีละโมทนาสาธุเนอะแม่เด้ออายุวันโดสุขังปะลังบ้านร้องหัวแดงสันกำแพงจังใหม่กับมาและหลายที่หลายตางขอบคุณโมทนาสาธุกับทุกท่านวันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต่างสิ้นเดือนปิดขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมปะกันเดือนสิงหาเดือนหน้าเนี่ยเป็นเดือนสำคัญเอาแหบสายหนึ่งเจริญพรนมัสการจากที่ไหนจากอำเภอเงาเจ้าวันแหลงเจ้าแม่ก้อมใจคำเจ้าท่านแม่หยะแม่ก้อมใจคำแม่ก้อมใจคำอำเภอเงาเจ้าได้น้ำมนต์ได้น้ำมนต์แต่เนาะเจ้าสาธุโมทนาสาธุอยู่ดีมีสุขนะแม่เนอไม่งอมเนออายุวันโนสุขังปะลังก็อำลาพาจากญาติโยมท่านสาธุชนไปก่อนขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่านรายการธรรมประทีปส่องต่างภาคกลางคืนต้องขอลาก่อนขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหันษาด้วยธรรมะขององค์พระพุทธาได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพรพระธรรมคำสอนของหลวงพ่อชาสุภัทโทเรื่องธรรมะกับ
ก็จะรู้แจ้งแทงตลอดในโลกต้นไม้เครือเขาเถาวัลย์เหล่านั้นมันแสดงลักษณะอาการตามความจริงตามธรรมชาติอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วถ้ามีปัญญาเท่านั้นก็ไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องไปศึกษาที่ไหนดูเอาที่มันเป็นอยู่ตามธรรมชาติเท่านั้นก็ตรัสรู้ทำได้แล้วเหมือนอย่างพระชนกกุมารถ้าเรามีปัญญาถ้าเราสังวรสำรวมดูอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ตามธรรมชาติอันนั้นมันก็ปลงอนิจจังทุกขังอนัตตาได้เท่านั้นเช่นว่าต้นไม้ทุกต้นที่เราเห็นอยู่บนพื้นปฐพีนี้มันก็เป็นไปในแนวเดียวกันเป็นไปในแนวอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เป็นของแน่นอนถาวรสักอย่างมันเหมือนกันหมดมีเกิดขึ้นแล้วในเบื้องต้นแปรไปในท่ามกลางผลที่สุดก็ดับไปอย่างนี้เมื่อเราเห็นต้นไม้เป็นอย่างนั้นแล้วก็น้อมเข้ามาถึงตัวสัตว์ตัวบุคคลตัวเราหรือบุคคลอื่นก็เหมือนกันมีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นในท่ามกลางก็แปรไปเปลี่ยนไปผลที่สุดก็สลายไปนี่คือธรรมะต้นไม้ทุกต้นก็เป็นต้นไม้ต้นเดียวกันเพราะว่ามันเหมือนกันโดยอาการที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตั้งอยู่แล้วก็แปรไปแล้วมันก็เปลี่ยนไปหายไปเสื่อมไปดับสิ้นไปเป็นธรรมดามนุษย์เราทั้งหลายก็เหมือนกันถ้าเป็นผู้มีสติอยู่รู้อยู่ศึกษาด้วยปัญญาด้วยสติสัมปชัญญะก็จะเห็นธรรมะอันแท้จริงคือเห็นมนุษย์เหล่านี้เกิดขึ้นมาเป็นเบื้องต้นเกิดขึ้นมาแล้วก็ตั้งอยู่เมื่อตั้งอยู่แล้วคนในสากลโลกนี้ก็เป็นอันเดียวกันถ้าเราเห็นคนคนเดียวชัดเจนแล้วก็เหมือนกับเห็นคนทั้งโลกมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นทุกสิ่งสารพัดนี้เป็นธรรมะสิ่งที่เรามองไม่
ราะไม่มีโอกาสที่จะเรียนธรรมะไม่มีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรมไม่มีโอกาสที่จะรู้ธรรมฉะนั้นก็หมดโอกาสที่จะพ้นทุกข์จึงเรียกว่าเป็นสัตว์ที่อาภัพเป็นสัตว์ที่ต้องเสวยกรรมอยู่ด้วยเหตุนี้คัมภีร์อุปาทสันติเป็นวรรณกรรมภาษาบาลีของล้านนาไทยแต่งโดยพระมหามังคละศีละวังสะพระเถระนักปราชญ์ของชาวเชียงใหม่รูปหนึ่งในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวรรดิลกราชาธิราชหรือพระเจ้าติโลกราชรัชกาลที่11แห่งราชวงศ์มังรายเป็นพระคาถาล้วนจำนวน271คาถาคัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาลทั้งพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดีมีคำเล่าว่าสมัยที่ท่านแต่งอุปาทสันตินั้นที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติมีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอพระมหาเถระศีละวังสะจึงให้พระสงฆ์สามเณรและประชาชนพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมืองคณะสงฆ์วัดราชภาติการามกรุงเทพมหานครได้นำบทสวดอุปาทสันติคาถาสวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรกณเสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่านได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ถวายเป็นราชสักการะบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดินเพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวงและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวหมู่คณะชาวไทยและชาวโลกทั้งมวลสรัจฉังสะเสนังสะพันธุงนรินทางปริต
ตานุภาโวสทารักขตุติภริตวานเมตตังสเมตตาปทานตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัทุมให้เขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยักขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสานทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุตุทัสโสอายังธัมโมโลกันตังกินาเทสิโตมหาสันติกโรโอเกสัมปัสสัมปันติตายโกสัมภูปันตุปัสสมโนปุตตยังคณิวารโนอาการมันจุสมโนโสกโรกวินาสโนปราจังกัปมันตโนรัญโยวิจัยวันตโนสัมปันนิทหโรสันโตธัมมังวันกามิปุตตะโตวันตุตยานสยโย
ยันตสังวันเนติคุณโนตเมตันสตันตสุขาโรกายโสติโยโหติสัมปทาตันหังกโรมหาวิโรสัมภโลกานุกรรมปโกวันตสังสารกรรมโนสัมปกรรมตโตสัทธาสัมภาภิกขุสัมภวินโทสัมปเทวะคารตตโมสัมภาสวัตริกิโนตตาโสทิงกโรตุโนวรรังธนาสัมปันโนเมตังกโรมหามุนิจุตินตโรมหาสิริสุวรรณกิริสันนิโพธิพรุปมหากายโยมหานาโทมหาพโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติงกโรตุโนมหาโมหตมังหันตวายโยนาโทสรนังกโรเทวาเทวมนุสานังโลกานันจะหิตังกโรพยามาปภาภิรุจิตโตนิโครตปริมันทโลนิโครตปังกปิมโพนโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตโนเพโตติปังกโรมหามุนิปปานิทาวเตตันสถาเนทวัฏสยโยจเนวัสสัตตสหัสสานิตตวานโนเกวินายโกโลกาโลกตโรสันทาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติหันตุเปโตโกนทันโยนามนายโกสัมปธรรมเมหิอัสสมโมสัมภปารมิตาคัมโมวัสสัตตสหัสสานิอายุตัสสมเหสิโนโมเจตุโตสัมภปยาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุกโตจุตินทโรมังคโลนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกจัปปันนรังปิโยทัสสะสหัสสะโลกธาตุโยปรันตาตาสัจจเทนติเอสะโสทิงกโรตุโนนาวุติรัตโนเพโตสุมโนนามนายโกกัญจนาจรสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกอุเปโตปุณฑกุณเนหิสัมปสันตหิเตสโกกโรตุโนมหาสันติงอารกยัญจะสุขังสัตตาอสิติรัตโนเพโทสันติสหัสสะอายุโกเรวโต
นามาสัมพุทโธสัมภโลพุทธโรมุนิตาสัสริเรเนพัตตาปภามาลาอนุตตราปรันตายโยชเนนิจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโสภิโตนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสาคเรสันเตภะหุโมเจติทุกขโตอัตตปัญญาสารตนังอาจุกโตมหามุนิโอภาเสติติสาสัมภาสัทธาโสติงกโรตุโนอโนมัทานสิสัมพุทโธเตชันสิทุรติกัมโมอันตปันนาสรตโนโอภาเสนโตสเทวเกนิพพานปาปะโกโลเกวัสสัสตสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปทุโมนามาสัมพุทโธโลกเจโทนราสะโพอันตปัญญาสารตโนอาทิตโยววิโรจติวัสสะตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนโสปิพุทโธการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอัตถาสิติรัตโนเปโทนารโทสัมปตามโตนิรันตรังติวาราติงโยชนังปรเตปภานาวติวันสสหัสสานิทัตวาโลเกวินายโกโมเจติทุกขโตสัตเตโสภิสุทิงกโรตุโนอัตตปันนาสรตโนปทุโมตโรมหามุนิตาสัพพกติการังสิภรันติทวาตัสโยชเนวัสสัตตสหัสสานิทัตวาโลเกมตันตโทโมเจติพันธนาสัตเตโสปิปาเลตุโนสัตตาอัตถาสิติรัตนานิอาจุขโตมหามุนิสุเมโทนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกตัสสะปาตติการังสิปรันติโยชนังสัทธาปาเลตุโนสัทธาพุทโธปเยหิวิวิเทหิจปัญญาสารตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาเวโรมหาธรรมวิโนตโนนาวุติวัสสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนโสปิปุทโธการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอาสิติรัตโนเพโทปิยทัสสิมหามุนินาวุติวันสสหัสสานิทัตวาโลกาคณายโกโสติสัมปะคุณโนเปโตสัมปะโลกสุขัมปะโตสัมปะโตสังวินาเสนโตสัมพังโสทิงกโรตุโนอสิติรัต
โนเปโทอันตถาสินราสโพวาสัสตสหัสสานิโลเกอันทาสินายโกตัสสะปะกติการังปิภรันติโยชนังสัทธานิรันตรังทิวาราติงนาโทโสติงกโรตุโนธัมมทัสสิจะสัมพุทโธอสิติหัตถโมคขโตอติโรจติเตเจนะสะเทวะสุรมานุเสวะสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสสัมปสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธาโทนามสัมพุทโธสัตติรัตนโมคโตติภเวโสติชนะโกสัตตาสหัสสะอายุโกสังสารสาคาราโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพพาเปติจโยสันตาสัทธาโสติงกโรตุโนสัตติรัตนโมเปโทติโสโรกากนายโกอนุปโมอัสสทิโสอตุโลอุตตโมชิโนวาสัสตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนอาโรกยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตจะสาอัตตปันนาสรตโนปุตโตโลกากนายโกจะนำผู้จังวิโรเทนตัวนิพพาเป็นตัวสัตเทวะเกนาวุติวาสสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสอุตตรันโตปะหุสัตเตสัทธาโสติงกโรตุโนอสิติรัตโนเปโตวิปัสสิโลกนายโกปปานิทาวเตตาสัสมันตาสัตตโยชเนโสปิเทวมโนสานังพันธนาปริโมจลิอสิติสหัสสายุโกนาโทโสติงกโรตุโนสัตตติหัตถโมเปโทสิกินาเมสนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาโยชนาตเยโสปิอตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาเวสะโพนามาสัมพุทโธเหมรูปสมุปโมสันติรัตนโมเปโทสันติจะสหัสสายุโกพระมเทวมโนเสหินาคาสุรติเชหิวาปุจิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสติงกโรตุโนตาลิสรตโนเปโทกกุสันโตมหามุนิตาสกายานิจรันติปภาตวาตัสโยชเนจัตตาลิสสหัสสานิตาสอายุอนุตตโรกโรตุโสสัทธานาโทอายุงสุขังพลัญจโนโกนาคัมมนะสัมพุทโธติงสหัสสะสมุขโตติงสวาสสหัสสานิอายุตัส
สมเหสิโนธรรมามเตนะตาเปตาเทวสังฆังสุราละเยมหิตะเลจะชนะตังตถาสุติงกโรตุโนกัสสะโปนามาสัมพุทโธธรรมราชาปปังกโรวิสติหัตถโมเปโตวิสัสหัสสหายุโกอนุปโมสมะสโมเทวสัทธาอนุตตโรกโรตุโนมหาสันติงคารกยัญจะจยังสัทธาอัฏฐารสหัสตุเปโตโคตโมสักยวาตโนสัพพัญโยสัพพติลโกสัพพโลกสุขาปโทสัมพุทโธสัพพธัมมานังปะเกหิภาคยวายุโตวิชชาจรณะสัมปันโนโสตยาโรกยังตถาตุโนอัปปาติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสันตานุกรรมปิโนสัพพเวรพยาติตาสัพพโลกสุขาปทาสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสติงกโรนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตตโยเทวปุจิตโตมหิติโกมหาเทวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธจานโกวิธานิราลยานิราสังฆาอัปปมายามเหสโยทุเรปิวินัยเยติสวาสัมปัตตาตังกเนนะเตสันเทติกะปะเลกัตวาสัทธาสันติงกโรตุโนภวาคาตาติสัมปันโนธัมโมสัพปริยาติโกสังสารสากราโลเกตาเรติจินโกจโรกิเลสชาลวิทังสิวิสุทโธปุตตะเสวิโตนิพพานกัมมโนสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนศีลาติคุณสัมปันโนสังโฆมัคคะพะเลติโตจิตตินทริโยจิตตปาปอนตากินายโยอนุตตโรอนาสวะปริสุทธโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโคจโรสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเถโรรัตตัญโยนังอะโกอาหุธรรมจักกาภิตมโยสัทธาโสติงกโรตุโนวาปัสเถโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติงกโรตุโนภัตติโยภัตตติโลจตากินัยโยอนุตตโรโลกัสสจริโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหานามโมมหาปัญโยมหาธรรมวิทูสุโตมหาขีนาสวะเถโรมหาสันติงกโรตุโนอันตจิตเถโรมหาปัญโยจิตตมาโรจิตตินทริโยจิตตปัญจติโกโลเกสัทธาโสติงกโรตุโนอนุป
ภิกขังสุตวายโสเอกากมานโสอาคธรรมมโนปัตโตโสทาโรคยังตถาตุโนจัตวาติกาจะปัญญาสเถรังกิสหายกาปัตตวานปรมังสันติงตถาโสติงกโรนตุโนเยติงสัพพัทธวาคิยาโรเปนาตุระวันนิโนขีนาสวาวสิปุตาเตกโรนตุอนามยังอุรุเวลกาสโปปิมหาปริสานโมตตโมตปิโตอาคาธานามิกถาโสติงกโรตุโนโยนะติกาสปัตเถโรปุญญาเกโตอนุตตโรตสังโฆศิรสัมปันโนตตาโสติงกโรตุโนธรรมปัจจลิโตสันโตโยเถโรขยากาสโพสังยุตโตภวนิเตเหสทาโสติงกโรตุโนโตกนาทังสเปตวานปัญญวันตานปานินางปัญญายสาลิโอตัสสกลังนาคติโสลสิงสาลิโอตมหาปัญโยปัตโมอาคสาวโกธรรมเสนาปฏิเสโทสัทธาโสติงกโรตุโนปาทังกุลิกมาเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัตเวงมหาติงสัพพังสมัตโถปริวัติตุงโมกัลลาโนมหาเถโรตุติโยอาคาสาวกโกอิทธิมันตานังโสอาโคสัตตาโสติงกโรตุโนมหากาสปัตเถโรปิโอตัสสะกนาการนิโพตุตะกุณากานิกิตโตตติโยสัตตุสาวกโกอรัญญวาสาภิรโตปังสุโกรตโรมุนิสุขตัสสะสนัตโรสัทธาโสติงกโรตุโนอาปาติหานาปาติยาสเตกิจจายโกวิโตวินัยเยอาคเนกิตโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินัยเยปารมิปัตโตวินัยโคจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรขยังตถาตุโนอนุโรธปมหาเถโรเทปจักขุนโมตตโมยาติเศษโตปะคะวะโตโสทยาโรขยังตถาตุโนโอจากุริกานังอาโคปติโยสุตมาหิโตกาลิโกทายาปุตโตจัตตาโสติงกโรตุโนอานันโตปุตตุปัฏฐาโกสังกิติสาตุสัมมโตปะหุสุโตธรรมตโรสัทธาโสติงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสมาปิโตมหาขีนาสโวจาโตมหาสันติงกโรตุโนครุวาสังวติตวานปัสสันโนพุทธศาสเนภคุจารหตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกุลาปัสสะทัชนะโกกาลุทาเยมหิตติโกเอตตังคาติโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนเตโตธรรมกติกานังเกณังเวทานปารโกปุณโนมันตานิยาปุตโตเทโรโส
ถิงกโรตุโนปารทวาโจมหาเถโรสิหนาทานโมตโมตปิโตอาคาธานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนตังเกตปาสิตมัจฉังเวทาเรนวิชานโกกัจจาโนภวนิสเนโหเถโรโสถิงกโรตุโนละกุณตปัตติโยเถโรมันจุสรานโมตโมตปิโตอาคาธานัมหิตถาโสถิงกโรตุโนอรณวิหารินังอาโคทาคินายโยอนุตตโรสุโพธิพุทธธรรมโนเตโรโสถิงกโรตุโนอรัญญวาสินังอาโคเรวะโตคติรวนิโยวิเวกาภิรโตเถโรสัทธาโสถิงกโรตุโนยายีนังอุตตโมเถโรกังขาเรวตนามโกสมาธิญาณกุสโลสัทธาโสถิงกโรตุโนโสโนจักโกเลวิโสปิอารัตถวิริยานโมตโมปะหิตัสโตสัทธาเถโรโสถิงภาสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโตโนกุติกันโนปิจาโคติวันนิโตเถโรโสถิงภาสุงกโรตุโนลาภินโมตโมเถโรสิวลิอิติวิสุตโตโตระโตปัจจยาทิมิสัทธาโสถิงกโรตุโนสัทธาทิโมตานังอาโควังกะลิอิตินามโกปาโมจปะหุโรเถโรสัทธาโสถิงกโรตุโนราหุโรพุทธพุทโตปิเขขากามานโมตโมทายาโทสัพพธรรมเมสุมหาสันติงกโรตุโนสัทธายาปาปจิตวานรัตถปาโลปรังกมิเอตทังเขติโตเยวัตตาโสถิงกโรตุโนคนตถาโนมหาเถโรสลากังปัตมังคโตตปิโตเยวัฏานามิกถาโสถิงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมปิอาโคติตุตวันนิโตวังกีโสอะระหะเสโทสัทธาโสถิงกโรตุโนสมันตปาสาธิกานังอาคาธานัมหิตปิโตอุปเสโนวังคันตปุตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนทัพโตมันละปุตโตเถโรเสนาสนปัญญาปโกทปิโตอาคาธานัมมิสัทธาโสถิงกโรตุโนปิลินทวันจะสมโนเทวตานังปิโยอาหุทปิโตอาคาธานัมมิโสทยาโรกยังตถาตุโนภาหิโยตารุกิริโยขิปปาปิญญาณโมตโมกโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะชยังสัทธากุมารกัสสปะเทโรจิตตกถินโมตโมมิชาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสถิงกโรตุโนปฏิสัมปิตาปัฏฐานังอากา
อัตตานัมมิตาปิโตโกติโตอะระหะเศธโตสัทธาโสทิงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาทานโมตโมภากุโลอะระหะชาโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปุพเพนิวาสเวทีนังอัคโคติพุทธวันนิโตโสปิโตนามโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนมหากัปปินาเทโรปิภิกขุโอวาทโกอาหุกุตโลโอวาททานเนสัทธาโสทิงกโรตุโนภิกขุโนวาทตานาโคนันทโกอิติวิสุตโตปาเลตุโนสัทธาเทโรโสทิงภาสุงกโรตุโนอินทริเยสุขุตตตวารโรอาคาธาเนติโตอาหุนันทัตเทโรวสิปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเตโชธาตุกุสลานังอาคาธานามิตาปิโตสาคโตนามโสเทโรโสทิงภาสุงกโรตุโนสัญญาวิวัตกุสโลปทานโนภาวนารโตปุตตสิทโสมหาปันโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันตกันเทโรปิมโนมยาปินิมิโตทัปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสทิงกโรตุโนปฏิภาณยกานังตุอาคาธานัมหิทัปิโตราโทเทโรมหาโสทิงกโรตุโนอนามยังโลกจิวรธารานังภิกขุนังอุตตโมอาหุโมกราชมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิมโลวิมลปัญโยสุโรปสุสมาหิโตระโชนลิมปฏิคันเตมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมตโรยติมหาขีนาสวโลเกมหาสันติงกโรตุโนจักขุปาโลมหาเถโรปทานโนศิรสังวุตโตปหิตัตโตมหากายโยมหาสันติงกโรตุโนสัพพเวรพยาติโตนารโตอาสวะขโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสทิงกโรตุโนปุถทปูชายนิรโตจินปัตติปรายโนสัทธรรมสวโนเทโลสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจฉิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนารโตราคะขยมโนปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัพพายังลัทธาจานังสมารปิโคติโกโพธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนโพเทปัสสันนมานโสสุปาอุปัญจลีกโตขีนาสววติปุตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายปัสสุโตวันนิโยสุสมาหิโตสัตโตยาเยวเนวาสิสัทธาโสทิงกโรตุโนโอติโยวินัยตโรอติกันโตนรามเรธาเรนโตอันติมันเท
หังสัทธาโสติงกโรตุโนวิมโรวิรโชจันโลชาโตปันตระเกตุนาพิมพิสาราตโชเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนรัมมารัญเยวติตวานภาเวนโตกุสลังปะหุงโยคาเขมมโนปัตโตสัพพิโยสันติงกโรตุโนปุเปนิวาสังจานันโตเทปจักขุวิโสทโนนาคิโตระระคังปัตโตโสทยาโรพยังตถาตุโนปาติโมกัมมโนปัตโตวิจโยรัญญโคจโรลาภาลาภิตถาสังสีสัทธาโสติงกโรตุโนตันหาชตังวิชเตตวาวัตเตตวานวิปัสสนังสังกราคิโตมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนอรัญญวาสาภิรโตภวเนติสมุหโตธัมมานังปารมิปัตโตอุตตโรปาตุโนพยาปุเปปุญญานิกัตวานะปุปโยคังสมารปิอุตโพระหตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนสมาปันติสมาปันโนจรปิญโยมหิติโกสิวโกพุทธชายันโตสัทธาโสติงกโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรตนิโยธัมมสาคโรวันตสังสารคัมมโนสัทธาโสติงกโรตุโนปัญจขันเตปริญญายภาวยิตวานเนปุติงปัตตวานปรมังสันติงโพธิโยปาตุโนพยาอุปนิสยสัมปันโนอุจจโยปุตตมามะโกโลกาตปสุโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนปุตตาปัสสะทสัมปันโนปาปเจกินัสสาสเนสัญจโยนามโสเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนมารัญจโยมหาเถโรรามเนโยมหิตติโกนิพพานานินจิตโตโสสัทธาโสติงกโรตุโนอุปปาปัญจปุญญัญจเวติวัตโตอนาสวเวรัตเถโรระหัปปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนปุณณมาสมหาเถโรปังสุโกรัตโรยติปุปกิจจวิติงกัตตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจทินโนปัญจจโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาติโคเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนโพเปราคังวิจาเรนโตจินปันติปรายโนเมลันทสิโสวังสัทธโรสัทธาโสติงกโรตุโนปัญโยปันนานิอภโยนิการตินาติชีวิเตอจิโตโสมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิวัตเนสเยปุญเยกัตตวาสัมพุทธปฏิมาคุลาเถโรระหัปปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเถโรนิโครธนามโกนิปานากรรมสันติโทสัทธาสันติงกโรตุโนติโสวิจจาอนุปัตโตสุขันโทนามโสระหาสัพพปาปปริขีโนสัทธาโสติงกโรตุโนนันติโยสัทธาสัมปันโนจิต
คะเลโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะจิตตธรรมรเตนะโสธัมมาระปุตตวิมโรสัทธาโสติงกโรตุโนเทวโรกัมมโนเสสุอนุพุทธวาวิโพติโยติสัทเทโรมหาปุตโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตโตมหานาโคติหิวังเกหิมุตตะโกสุมังกโรมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคโรนิราสาโสมลคีรวิโสทโนวิเวกาปิรโตโคโตสัทธาโสติงกโรตุโนปวิเวกมโนปัตโตกิริมานันทนามโกภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโสติงกโรตุโนโพธิสาสนมารัตโตสมิติภาวนารัตโตสมิติคุณสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนอาราจิตจิโนสันโตโชติเถโรมหาระหาวิมุตโตสัพพสังสาราสัทธาโสติงกโรตุโนเสนาสนานิปันตานิเสวันโตชานมาระปิชรพิญโยมหาจุนโทสัทธาโสติงกโรตุโนชันนาเถโรสหชาโตสุนันโตชินสาสนังโยกะเขมมโนปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนเมขิโยปุตโตปัฏฐาโกชินปัตติปรายโนมิจฉาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสติงกโรตุโนอุปวานโนมหาเถโรมหากายโยมหาระหามหิติโกมหาเตโชสัทธาโสติงกโรตุโนสังเกตโยโจรธรรมโนสัพพสังโยชนะขโยปาเลตุโนสัพพพยาโสทยาโรขยังตถาตุโนปัญหาพยากรเนเจโกเมตตาชานรโตยติโสปาโกปายสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนเขตสัมปัตติสัมปัตโตวัฏมาโนวโสตินาสุมโนอรหาชาโตสัทธาโสติงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเทโรปโหตุโตเมตตาญายิตโมคาติสัทธาโสติงกโรตุโนโยจะบุพเพกตังปาปังกุสเลนะปิติยติอังคุลิมาโลโสเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนวิปัสสนาตุราเยปิเถราสมัทยานิกาขีนาสวามหาเตชามหาตมวิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาภิสมยาทโยสัพเพโสติงสัทธาเทนตุชยมาโรคยมายุโนราตัญโยนังภิกขุนีนังโคตมิจินมาตุชาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนมหาปัญญานมัคคาถาเขมาเทริติปาตตาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนเทริอุปรวันนาจะอิทธิมันเตนะมุตตมาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนวินยัตถรีนังอัคคาปตาจาราติเวสุตาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสติงก
โรตุโนธรรมักกติกปวราธรรมทินนาตินามิกาทปิตาอาคาธานัมพิสัทธาโสติงกโรตุโนชายิกานังภิกขุนีนางนันทาเถรีตินาเมสาอาคาธาเนติตาอาหุจธาโสติงกโรตุโนอาราทเวริยานังอาคาโสนาเถรีตินามิกาทปิตาตาตถานัมมิสัทธาโสติงกโรตุโนเทปจักขุปานังอาคาภคุลาอิติวิสุตาวิสุตนยนาสาปิสัทธาโสติงกโรตุโนกุณฑลเกสีภิกขุนีจิปปาปิญญาณมุตตมาทปิตาเยวทานัมมิสัทธาโสติงกโรตุโนเทรีภัตตกาปิลานิปุปปชาติมนุสสริตาสังเยวภิกขุนีนางอาคาโสติงกโรตุโนเทรีตุปัตตกัจจานามหาปิญญาณมุตตมาจิเนนะสุขทุกขังสาสตาโสติงกโรตุโนโลกจิวรธารีนางอาคากิสาภิกโคตเมตปิตาอาคาธานัมมิสัทธาโสติงกโรตุโนสิงคาลมาตาภิกขุนีสัตตาติมุตตานมุตตมากโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะสุขังสัทธาอัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตราภะโอปาเลนตุโนสัพพปยาโสกโรคาติสัมภวาโสตาปันนาทโยเสขาสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาคโสกะเลสัทหนาสัทธาโสทิงกโรตุโนสุมาโนสุมาณจโรอรวาเลระปัสสโกจัมเปยโยมุจลินโตจะกัมปโลปุจเกสโรกาลนาโกมหากาโลสังฆปาโลมโหทโรมณิกันโทมณิอาคินันทนาโกปนันทโกวรุณโนตตรัสโตจะกุงกุวิโลปลาละโกจิตรนาโกมหาเวโรจัพยาปุตโตจะวาสุกีการหาโคตโมปุจกินโตอังคิโตมัติโกตถาจุโลตโรหะอิจัตโตนาคาเอราปทาทโยอาสิวิสาโอรวิสาเยสัพเพนยนาวุธาจรัตถาวาตรัตถาวาปัปปะเตยานทิจรากรณตุโนมหาโสติงอายุมาโรกิยังสัทธานิจจามตันติกาเปตาอุสุสัตติจโรมกามังสปินทาทโยเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพปยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราตสัมภรภรยาสุรคนาจะเยเวปจิตตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสัพเพเตติมหาเตชะภูตยานกนิวารณากรณตุโนมหาโสติงอโรคยัญจะจยังสัทธาเยยันขาสัตตสหัสสากุมมากาปิลวัตถุกาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนสัพเพติสรณายัคขามเหสักขาจุตินทรากรณตุโนมหาโสติงอโรคยัญจะจยังสัทธาจะสหัสสาเหมวตายัคขานานาตวันนิโนโพตปูชายนิรัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนสาตาธิราติสหัสสายัคขานิรา
ธิวันนิโนนานาปปายสัมปันนาสัทธาโสถิงกโรตุโนเวสามิตาปัญจสตายักขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงสัทธาโสถิงกโรตุโนกุมพีโรราชกหิโกเวปุลลาสนิเวสนังปิโยนังสัตสหัสสังยาขานังปยิโรวาสติโสยาเขหิปริวารโรสัทธาโสถิงกโรตุโนปุริมันจติสังราชาทัตรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสติโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาโสราชาสหโพเตหิสัทธาโสถิงกโรตุโนทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตังปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิรุณโหสหโพเตหิสัทธาโสถิงกโรตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปาโคปัสสาสตินาคานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิโรปาโคสโพเตหิสัทธาโสถิงกโรตุโนอุตรัญจติสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยักขานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลากุเวโรสหโพเตหิสัทธาโสถิงกโรตุโนปุริมังติสังทัตรัตโถทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิโรปาโคกุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรติสาทัตถนามานาอัตถังสุตตาโสถิงกโรตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาภงวันจันิกาสัทธามายาปุเทนตุวิเทนตุวิโตจวิตุโตสหจันทโนกามเศรษโทจะกินนุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิกินตเสโนจะคันทาโพนโรราชาจะเนตโพวโรปัญจสิกโขเจวติมปรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทาภาจะมหาพลาโมทมานาสัทธาโสถิงโนกโรนตุอนามยังมหันตานาคสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลาสัตลาจาปิเมรุปาตสิตาพลายามุนาทัตราธาจะสัพเพนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโนกโรนตุอนามยังมหิติกาสุปันนาเยนาคราเจมหาภเลกเหตวาจินเกเตวะปะขันติงตุนเพบาลาเตโพตสรณาสัพเพโสติงกโรนตุโนสัทธาปัทพยาโพจะเตโชจะวาโยเทวามหิติกาอุปจาเรนนิพัตตาสัทธาโสติงกโรนตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตาการุณิกาสัพเพสัทธาโสติงกโรนตุโนปันนาสโยชนายาเมวิมาเนรัตนามะเยติโตตะเมวิหันตวานาสุริโยโสติงกโรตุโนจันโท
สีตกโรโลเกปปายุจริโตทโยมหันตการวิทังกิสทาโตทิงกโรตุโนเวนตุจัสหัสสีเทวะอัตมาจตุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาเทวาสุริยนิสิตาพุทธสมามกาสัพเพตถาโสทิงกโรนตุโนนาคาตานิปุระคัตวาเทวามันทวลาหากาสักโกปุรินทโทเศธโทสัทธาโสทิงกโรนตุโนมหันตาสหภูเทวาชลมากิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุมปนิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยรุติราเทวาเทวาวาสวเนสิโนตเสเตทัสทากายาสัทธาโสทิงกโรนตุโนสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาจิตตาปโตติกาเทวาเทวามโนปโตติกาอัฏฐาปิหรโยเทวาเทวาโลหิตวาจิโนปารคามหาปารคาสัพเพเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัทธาโสทิงกโรนตุโนสงกากลัมภาอรุณาอาคุงเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคุงเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคปัญชุนโนโยติสาสววิวัสสติกเสเตตัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยตัสสิโนโมทมานาจินทานาตถาโสทิงกโรตุโนโลกธาตุสหัสเสสุตตัสเววะสมันตโตเทวาทโยปานคณาสัทธาโสทิงกโรตุโนเขมิยากันตกายาจะโชตินามามหิติกาลัมพีตกาลามเศรษฐาสัทธาโสทิงกโรตุโนชลัทธาจักรัตถันเยเทวากาสัทธกาทโยยากคันตาปกุมพันธาปิสาจาเยมโหรคาเมตจิตตาจะสัพเพเตโสทิงปาสุงกโรนตุโนตาวติงสาจะเยเทวายามาเทวามหิทธิกาตุสิตาจะมหาเทวานิมมานรติโนมราวสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายนิรตาสัทธาโสทิงกโรตุโนพระมาโนปาริสัชชาจะเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมาจะสัพเพเทปัตมัชฌานสันติโนเมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรนตุโนมหาโสทิงเสกาเสกปุโตชนาปริตาภาปมานาภาพระมาจาภาสราตถาพุทธปูชายนิรตาตุติยาชาณสันติโนเมตตากรุณิกาสัมเพตาปสัมสหิเตสิโนกโรนตุโนมหาสันติงโสติมาโรคยมายุวังปริตตสุภาพระมาโนอัปปมาณสุภาจะเยสุภกินหาจะพระมาโนตติยาชาณสันติโนปปายปรณาโลเกพุทธชานรตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตตุสัทธาสันติงกโรนตุโนเวห
ทัพพลาปิพรามาโนจตุทัชฌานสันติโนเสกพุทโธชนะเสกขาตถาสันติงกโรตุโนสัมปติญาณหายันติพรามาโนจินสาวกาอวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกโรตุโนอัตตปานามพรามาโนจตุทัชฌานสันติโนพรหมวิหาริกาสัพเพโสถิงภาสุงกโรตุโนสุทัสสานามพรามาโนปิรูปาชานโพธิโนอปุนากัมปนากาเมสันติงภาสุงกโรตุโนพรหมวิหารสัมปันนาจินพันติปรายนาพรามาโนสุทัสสีนามตถาโสสิงกโรตุโนอากานิฐาจะพรามาโนเจตาสัพพกุเนหิจปะหินภวนิสเลหาสัทธาโสสิงกโรตุโนปัตมารูปพรามาโนสัพพรูปวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกโรตุโนตุติยารูปพรามาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกโรตุโนตติยารูปพรามาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกโรตุโนจตุถารูปพรามาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกโรตุโนเวเทเหปรโภญาเนจัมปุหิเปปุรุมพิจเทวยัคขปิสาเจหิสัตถิงวิชชาคราทโยอากาสัทธาจะพรามาโนชรัตถาจันตริกขจาทวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสถิงกโรตุโนมารเสนวิกาตัสสตินาสตุปัจจายโนเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนนานาคุณวิจิตัสสะรูปกายาสัสสัตตุโนสัพพเทวมนุสสานังมารพันธวิโมจิโนเมตตาภะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนสัพพัญญุตาธิกายาสัทธัมมกายาสัสสัตตุโนจักขาทยโคจรัสสาปิโคจรัสเสวะภูริยาเตโจปะเลนะมหตาสัพพมังคลมัสสุโนรูปกายสัทธิสาสนิมมิตัสสมเหสิโนธัมมัสสวะตุโนสักเกเทวานังสุขตาปฏิเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนสิกิตวามานุเสเทเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเรปัจหันตัสสเนปุตตัสสมเหสิโนมหันเตนานุภาเวนัสสัพพมังคลมัสสุโนจตุราสีติสหัสธรรมขันธัสสะเตชัสสานวังคัสสาสนัสสาปินวโรปุตตรัสสะจะสัพพปาปะปะวาเหนะสัพพมังคลมัสสุโนมหาโตริยสังฆาสปุญญาเขตัสสตาทิโนปะหินะสัพพปาปัสสสีราติขันธทาริโนมหาเตชานุภาเวนะสัพพมังคลมัสสุโนปาตาเลภูตลากาเสเทวยัคขปิสาจกาวิชชาตราจคันทัพพานาคกุมพันธรักขสาสัพเพสมานุภาเวนะสัพพมังคลมัสสุโนอิเจวมุปปาตสันติ
ติงโยวัฏยตุนายาวาวิชัยสัพพปาปานิวุฒาตัญจะภวิสสติสุธิกามโอลเพสุทิงสุขกามโอสุขังลเพอายุกามโอลเพยายมปุนตกามโอลเพสุเตนะตัสสะโรธาภาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวะอาการมรณังนันตินาเทววิสมโมสเรนะโจปาตปยังตัสสะโนปิปาตปยังตถานาสันติทุนนิมิตตานิปาปะกรรมาติตานิจติกมายุมหาโสติงอารกยัญจะสัทธาภเวโยสุตวาปิมหาสันติงสังฆามังปวิเทนโรวิจเยเวริโนสัพเพนัสสัจเจหายภิกขุยะเตสัพพทาราปเตปิติงวิปัสสิงนาวคาหติโรเกหินาภิกขุยะเตสวัสตุหิวิวัตเตยัตระเทเสวะโกวะกามปัญหาการะกัสสะทโยอุปปาตสันติโกเสนะสัพเพตันตสมันติเตยโมทิสวัตเตสันติงสัจจิวันจาปยชีวิตังโสโมจเตมหาทุกขาปปติสุขติงสัทธาเทวันทานเนนักเรวานิจโมปายตัสสันติยาปาลกาเทวราชโนเตจสิริวิวันตนาปัตถปยาปาทิสัญญาตาอุปปาตาจันตะเลกาจาอินหาติจานิตุมปาตาปาปะกรรมสมุติตาตาภูมปาตาวินาสันติเตชะสุปาตสันติยานติทุกขปัฏฐานจเนทุกขพยาปัฏฐานจเนพยาโสกปัฏฐานจเนโสกโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยาทานังตถานตุสัพพายสิรังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหนตุการจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธา
พลังปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนราคังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทธาโสติภวันตุเตอานุภาพของอุปปาตสันติผู้ใดสวดหรือฟังอุปปาตสันติอันกล่าวแล้วด้วยประการชนี้บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงจักเจริญด้วยคุณ5ประการคืออายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณความวิบัติย่อมไม่มาแผ่วพานย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกลายย่อมชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียนย่อมเจริญด้วยทรัพย์สินคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปาทสันติผู้ที่สวดอุปาทสันติแล้วอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อทวยเทพเทวดาทั้งหลายท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลายจักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคลด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปปาตสันติเหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติมีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้นเหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้าเหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคาจันทรุปราคาเหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรมเหตุร้ายทั้งปวงจักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปปาตสันติ บทสวดมนต์มหาเมตตาครอบจักรวาลเมตตาพรหมวิหารภาวนาหรือเมตตาใหญ่จัดทำโดยพุทโธโลยีสำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะสวัสดิยังวิหารติเชตวันเนอนาถปินทิกาสะอารามเมตัตระโคภะคะวะภิกขุอามันเตสิเภคะวติภัทธันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจาโสสุภะคะวะเอตทะโวจาเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา
อาเสวิตายภาวิตายพหุริกตายญาณิกตายวัตถุกตายอโนทิตายปริจิตายสุสมาราธายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกทัสสาสุขังโสปฏิสุขังปฏิโพชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหตุเทวตาราขันตินาสะอาคิวาวิสังวะสัทธังวะกัมมติตุวตังเจตังสมาธิยติโมขวันโนเวปัสสิทติอสัมมุลโหการังกโรติอุตตริงอาปฏิเวชันโตพระมโลกุปโคโหติเมตตายภิกขโวเจโตวิมุตติอาเสวิตายภาวิตายพหุริกตายญาณิกตายวัตถุกตายอนุทิตายปริจิตายสุสมารัตถายะอิเมเอกทัสสานิสังสาปฏิกังขาอาทิอโนทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาวรณะเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาเวระอาภยาปัจฉาอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวระอาภยาปัจฉาอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวระอาภยาปัจฉาอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุคาราเวราอาภยาปัจฉาอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอาภยาปัจฉาอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุอิเมปัจจหากาเรหิอโนทิโสวรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพอิทธิโยเวระอาภยามปัญชังอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวระอาภยามปัญชังอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราอาภยาปัจฉาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
เพอนาริยาเวราพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวราพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมสัตตหากาเลหิโอทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมทัสหากาเลหิทิสาภรนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุราธิมายทิสายสัตตาเวราพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาเวราพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายสัตตาเวราพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสัตตาเวราพยามปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายอนุทิสายสัตตาเวราพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายอนุทิสายสัตตาเวราพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายสัตตาเวราพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายสัตตาเวราพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสายปานาเวราพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปานาเวราพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายปานาเวราพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพดังขินายทิสายปานาเวราพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสายปานาเวราพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายอนุทิสายปานาเวราพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตา
นังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายปานะอเวราอามพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายปานาเวราอามพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทิมายทิสายปานะอเวราอามพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายปานะอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตขิมายทิสายภูตาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายภูตาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายภูตาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตขิมายะอนุทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทิมายทิสายภูตาอเวราอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายภูตาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตขิมายทิสายปุคลาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปุคลาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายปุคลาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปุคลาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายปุคลาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปุคลาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายปุคลาอเวราอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังป
ปริหารันตุสัพเพทาคินายะอนุทิสายปุคราอเวราอัพพยามปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายปุคลาอเวราอัพพยามปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายปุคลาอเวราอัมพยามปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยามปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยามปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุอุตสัพเพอุตตรายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุราธิมายติสายเอียนทิโยงเวรังอัมพยาปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัญชิมายติสายเอียนทิโยงเวรังอัมพยาปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตตรายติสายอิทธิโยเวรังอัมพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทาคินายติสายอิทธิโยเวรังอัมพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุรัตถิมายะอนุทิสายเอทิโยอเวราอัมพยาปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัญชิมายะอนุทิสายอิทธิ
ทิโยเวราอัพพยามปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตตรายะอนุทิสายะเอทิโยเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทาคินายะอนุทิสายะอิทธิโยเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะเหติมายติสายะอิทธิโยเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุปริมายติสายะอิทธิโยเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายะปุริสาเวราอัมพยามบัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะปุริสาเวราอัพพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัญชาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะปุริสาเวราอัพพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายติสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
พุตตรายะอนุทิสายะอริยาเวระอาภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราอาภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิมายะทิสายะอริยาเวราอาภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวราภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราคิมายะทิสายะอริยาเวราภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวราภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอริยาเวราภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวราภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราทิมายะอนุทิสายะอริยาเวราภยาปัญจามณีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวราภยาปัญจามณีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาเวราภยาปัจจามณีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิมายะทิสายะอริยาเวราภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวราภยาปัญจามณีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราทิมายะทิสายะเทวาเวราภยาปัญจามณีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาเวราภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาเวราภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาเวราภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราทิมายะอนุทิสายะเทวาเวราภยาปัจจานิฆะสุขีอัตตานังป
ปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวะอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวะอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวะอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวะอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวะอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายมนุษสาอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายมนุษสาอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายมนุษสาอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายมนุษสาอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายมนุษสาอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุษสาอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายมนุษสาอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายมนุษสาอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายมนุษสาเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายมนุษสาเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราทิมายะทิสายวินิปาติกาอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายวินิปาติกาอเวราคัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายวินิปาติกาอเวราคัพพยาปัจฉ
ชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุราคิมายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉานิคาสุขียตานังปริหารันตุติอิเมหิทัสสหาภาเลหิทิสาภรณะเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเชตวะอภิรณายัปปคาตังวัจเชตวะอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเชตวะอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเชตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังเวชเชตวะอวิเหสายสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตาตาโหนตุมาทุกขิตาติเมหิอัตถาคาเลหิสัพเพสัตเตเมตายติติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปาทัปปริโยธาเนหิมุตจติติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธรรมวิหารภาวนานิทธิตาบทกรวดน้ำและแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมคุรุปปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรุปปัชชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์จงมีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงิน
คือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันแรม3 ค่ำเดือน 8วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่1 สิงหาคมพระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านสามารถใช้โทรศัพท์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้เป็นประจำทุกวันแอปพลิเคชันนี้รวบรวมสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาไว้ในที่เดียวกันมากถึง50สถานีเพื่อบริการธรรมะสาระที่ดีๆให้กับสาธุชนตลอด24ชั่วโมงท่านสามารถเลือกรับฟังได้โดยอิสระสถานีวิทยุที่สาธุชนกำลังสดับรับฟังอยู่นี้เป็นสถานีที่ออกอากาศรายการคดีโลกคดีธรรมให้สาธุชนฟังเป็นประจำทุกวันไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุสาธารณะเพื่อพระพุทธศาสนาวัดหนองกายตั้งอยู่ที่ตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ออกอากาศด้วยคลื่น FM 89.75 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดเชียงใหม่วัดฝายหินตั้งอยู่ที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ออกอากาศด้วยคลื่น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์มาทางภาคอีสาน
สาธุชนสามารถรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมผ่านทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดเลยวัดป่าจริยธรรมตั้งอยู่ที่ตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยคลื่น FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดศรีอุดมวงศ์ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยคลื่น FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์มาทางจังหวัด101รับฟังได้ทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัด101วัดบ้านปลาคูนตำบลท่าหาดยาวอำเภอโพนทรายจังหวัด101คลื่น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เข้ามาสู่ภาคกลางจังหวัดสุพรรณบุรีรับฟังได้ทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดสุพรรณบุรีวัดสามชุกตั้งอยู่ตำบลสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีออกอากาศด้วยคลื่น FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์นอกนั้นสามารถรับฟังทางเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นวัดอารามมงคลตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์วัดสวนป่าดอนยานางตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์และที่ภาคเหนืออีกหนึ่งคลื่นก็คือคลื่นธรรมสีขาวเพื่อชาวประชาออกอากาศณวัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นอกจากนี้ท่านผู้ฟังยังสามารถรับฟังรายการผ่านทาง YouTube ได้อีกหนึ่งช่องทางที่ช่องวัดฝายหินและช่องธรรมะคลื่นสีขาวกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปที่เมตตาให้พื้นที่ทางอากาศแก่รายการคดีโลกคดีธรรมได้ทำหน้าที่บอกข่าวเล่าแจ้งแสดงสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับความมั่นคงของพระบวรพุทธศาสนาให้สาธุชนคนไทยเราได้สดับรับฟังเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างมากมายท่านสาธุชนผู้ฟังที่ได้ติดตามรับฟังรายการนี้มีอยู่หลายท่านมีความรู้และมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นจากที่ไม่เคยทราบไม่เคยรู้สิ่งเหล่านี้มาก่อนก็สามารถที่จะนำไปขยายผลนำไปเผยแพร่เปิดเผยให้กับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเยาวชนนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าคหบดีพระเหนเนนชีได้ประโยชน์ทั้งหมดเพราะสิ่งที่ทางรายการได้อัญเชิญมานำเสนอนั้นเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของชาติบ้านเมืองไทยของเราหวงแหนอย่างยิ่งและไม่เคยที่จะปล่อยให้หลุดมือไปเลยไม่เคยที่จะให้ตกไปอยู่ในที่อื่นใดยังคงรักษาไว้ให้มั่นคงถาวรอยู่บนผืนแผ่นดินไทยผืนนี้มาโดยตลอดและความชัดเจนมาปรากฏเป็นสัญลักษณ์ก็เมื่อรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ตามที่ทางรายการคดีโลกคดีธรรมนำเสนอมาโดยตลอดนั่นเอง
สิ่งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงกำหนดให้เป็นสัญลักษณ์ของชาติเป็นเอกลักษณ์ของชาติเป็นอัตลักษณ์ของชาติสิ่งนั้นก็คือเครื่องหมายแห่งไตรรงค์หรือธงชาติไทยที่เราทำความเคารพกันอยู่ทุกวันนี้นี่แหละท่านผู้ฟังอยู่บนผืนธงผืนนี้ทั้งหมดพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องด้วยพระองค์ทรงเป็นนักปราชญ์เป็นนักประพันธ์ที่มีฝีมือฝีพระหัตถ์เนี่ยเรียกว่าเทียบเท่ากับปรมาจารย์ก็ว่าได้ทรงพระราชนิพนธ์ผลงานไว้มากมายมีปรากฏเป็นหลักฐานซึ่งในปัจจุบันหาอ่านหาดูได้ที่หอสมุดแห่งชาติอาคารหลังหนึ่งเก็บรวบรวมผลงานของพระองค์ไว้โดยเฉพาะชื่อว่าอาคารวุฒานุสรณ์อาคารวชิราวุฒานุสรณ์ญาติโยมนะคือตึกวชิราวุฒานุสรณ์เป็นตึกหรืออาคารที่เก็บผลงานขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6เอาไว้เพื่อเผยแพร่ให้ลูกหลานคนไทยของเรานั้นได้ศึกษาเรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติบ้านเมืองของบรรพบุรุษไทยของความเป็นไทยมีปรากฏอยู่ในผลงานพระราชนิพนธ์ของพระองค์แทบจะทั้งสิ้นรายการคดีโลกคดีธรรมได้อัญเชิญเคยอัญเชิญผลงานของพระองค์ท่านมาอ่านออกอากาศหลายครั้งถ้าหากสาธุชนต้องการจะติดตามรับฟังก็สามารถไปค้นหาใน YouTube ได้เลยเดี๋ยวจะบอกชื่อคลิปให้ญาติโยมมีอยู่ตั้ง10 กว่าตอนเนี่ยและเป็นผลงานที่ทางรายการคดีโลกคดีธรรมถือว่าเป็นผลงานชั้นเลิศที่คนไทยทุกคนจะต้องอ่านจะต้องได้ฟังเพราะถ้าไม่ได้อ่านไม่ได้ฟังคนไทยก็อาจจะลืมตัวลืมหัวลืมตัวเองว่าเป็นใครก็ได้อาจจะนะแต่ถ้าไม่ต้องการจะให้ลืมตัวเองไม่ต้องการลืมชาติตัวเองไม่ต้องการให้ตัวเองเป็นครึ่งผีครึ่งคนเหมือนอย่างที่หลายๆคนเป็นกันอยู่จะเป็นไทยก็ไม่ใช่จะเป็นเปรตเป็นผีก็ไม่เชิงมันแต่งตัวกันเพี้ยนผิดหลุดลุยชุยไม่มีผ้าจะใส่กันไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเพี้ยนนะถ้าเราไม่ได้เป็นเช่นนั้นเราก็ต้องตรวจสอบลงไปที่ใจของเราอีกชั้นหนึ่งว่าในใจเราเป็นอย่างไรยังมั่นคงอยู่ในความเป็นไทยไหมมีหรือไม่อย่างไรตรวจสอบไม่ยากเลยแค่ตอบคำถาม2 ข้อได้ก็พิสูจน์ทราบตัวเองได้เลยว่ามีความเป็นไทยเหลือไว้หรือไม่เท่าไหร่2 ข้อคืออะไรตอบข้อที่1นะจะถามนะโยมแล้วพิสูจน์ตัวเองนะว่ายังเป็นคนไทยหรือเปล่านะ1ถามว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีศาสนาอะไรเป็นศาสนาประจำชาติข้อที่2สีขาวในธงชาติไทยเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงศาสนาอะไรต้องถามอย่างนี้เพราะทุกคนรู้แหละว่าสีขาวหมายถึงศาสนาท่องกันมาตั้งแต่อนุบาลจนจะหัวงอกจะเข้าโรงก็แปลว่าศาสนาอย่างเดียวแต่คำถามลึกลงไปว่าหมายถึงศาสนาอะไร
2 ข้อนี้ถ้าใครตอบได้อย่างไรก็เป็นอย่างนั้นความเป็นไทยมันจะหมดหรือความเป็นไทยมันจะยังอยู่ในชีวิตตัวเองหรือไม่ตอบคำถาม2 คำนี้2 ประโยคนี้ประเทศไทยมีศาสนาอะไรเป็นศาสนาประจำชาติสีขาวในธงชาติไทยเนี่ยหมายถึงศาสนาอะไรถ้าเป็นคนไทยแท้ๆตอบไม่ยากเลยตอบไม่ถึง10 วินาทีก็ได้แล้วลองตอบดูนะโยมพระคุณเจ้าด้วยนะครับอย่าประมาทตัวเองนะท่านจะคิดว่าตัวเองเป็นพระมีความรู้จบปริญญาธรรมสูงเป็นเจ้าคงเจ้าคุณเป็นอะไรกันแล้วคิดว่าตัวเองจะเป็นคนไทยเหลืออยู่เต็มร้อยไม่แน่นะครับอันนี้คือการทดสอบนะครับใครจะไม่ทดสอบก็ได้นะฮะปล่อยตัวเองลอยไปลอยมาไม่มีจุดไม่มีหลักไม่มีจุดยืนก็ไม่ว่าอะไรนะครับอันนี้ทุกคนเลือกได้ครับแล้วก็ต้องยอมรับตัวเองด้วยนะอย่าไปหาว่าคนอื่นเขาพูดว่าตัวเองไม่ได้นะตัวเองทำตัวเองแล้วเป็นเองนะครับเนี่ยอันนี้คือจุดที่ทางรายการได้ให้ทดสอบตัวเองกันมานานแล้วก็รณรงค์ให้พวกเราเนี่ยกลับมาเป็นไทยกันให้เหมือนดังบรรพบุรุษที่เราเป็นไทยกันมาโดยตลอดไม่ใช่ตกเป็นทาสของใครเขาอยู่อย่างนั้นตลอดไปไม่ใช่เดี๋ยวพอตกเป็นทาสไปนานๆเดี๋ยวเราก็กลายเป็นพวกของเขาไม่ต้องการเป็นทาสและต้องการที่จะเป็นนายคนอื่นทีนี้ก็เลยกลายเป็นพวกเขาเต็มร้อยไปเลยและเดี๋ยวนี้มันก็มีนะไอ้ประเภทเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะศึกษาความเป็นไทยแท้ๆว่าอยู่ตรงไหนเป็นยังไงมีคุณลักษณะอย่างไรนะถ้าใครต้องการนะศึกษาความเป็นไทยแท้ๆเนี่ยให้ศึกษาที่ผลงานพระราชนิพนธ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเรื่องหนึ่งที่ทางรายการได้ศึกษาและนำมาเผยแพร่ให้กับพวกเราได้ฟังกันไปหลายรอบแล้วนั่นก็คือพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าเปิดดูใน YouTube ได้เลยท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเทศนาเสือป่าคดีโลกคดีธรรมมีอยู่10 กว่าตอนทางรายการได้อัปโหลดไว้ในช่อง DDTV CFM 8875ถ้าเห็นช่อง DDTV CFM 8875แล้วโยมแตะเข้าไปที่ชื่อเลยแล้วช่องวิดีโอของอาตมาเนี่ยจะขึ้นมาให้โยมเห็นวิดีโอเต็มไปหมดเลยแล้วโยมค่อยๆเปิดดูเปิดฟังเถอะแล้วจะรู้อะไรต่อไม่อะไรเยอะแยะไปหมดอยู่ในนั้นอาตมาภาพทำเอาไว้ให้พวกเรานั่นแหละเข้าไปฟังเข้าไปดูเข้าไปศึกษาเรียนรู้กันความเป็นไทยมีปรากฏอยู่ในหนังสือพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าคดีโลกคดีธรรมอาตมาภาพได้อัญเชิญมาอ่านออกอากาศในรายการคดีโลกคดีธรรมแล้วบันทึกไว้เสร็จก็นำเสียงที่อ่านออกอากาศนั้นมาทำเป็นวิดีโอแล้วก็อัปโหลดเข้าไปในระบบของ YouTube ในช่องของอาตมาเองนะฮะใครที่จะเปิดฟังนะโยมเข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์ชื่อว่าเทศนาเสือป่าคดีโลกคดีธรรมตัวหน้าจอหน้าปกของ YouTube เรื่องนี้จะเป็นรูปของแผ่นซีดีกลมๆโยมสีขาวๆโยมสังเกตดูเถอะแล้วก็จะมีชื่อคดีโลกคดีธรรมใหญ่สักนิดนึงแล้วก็เทศนาเสือป่าจะอยู่ด้านบนนั่นแหละโยมไล่เปิดดูตั้งแต่ตอนที่1 2 3 4 5 6เพราะว่า
องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะทรงพระราชนิพนธ์เนี่ยให้ต่อเนื่องกันคือเรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่พระองค์ทรงตัดเป็นตอนไปแล้วแต่ละเรื่องนี้ก็จะต่อเนื่องกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันทั้งเล่มเลยเวลาฟังต้องฟังตามลำดับนะถึงจะได้ความรู้อย่างเหนียวแน่นและมั่นคงฟังตามลำดับตั้งแต่ตอนที่หนึ่งไปจนถึงตอนสุดท้ายอันนี้แนะนำแล้วนะให้เราไปฟังไปดูกันเพราะว่าจะให้เราไปหาหนังสือเนี่ยหนังสือหายากมากหนังสือเทศนาเสือป่าในท้องตลาดปัจจุบันเนี้ยโยมไม่ต้องไปหาหรอกยากถ้ามีก็มีอยู่เพียงไม่กี่ร้านเท่านั้นเองร้านมหาจุฬาบรรณาคารเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่าอาตมาไม่แน่ใจนะแต่ที่มหามกุฏราชวิทยาลัยที่บางลำพูเนี่ยอันนี้มีอาตมาเชื่อมั่นว่ามีแน่นอนนะลองไปหาดูแล้วก็ร้านหนังสือเอกชนที่ขายตามตลาดนะตามตึกแถวต่างๆก็ลองไปถามดูนะเผื่อว่าจะมีหนังสือเทศนาเสือป่ารายการคดีโลกคดีธรรมที่ดำเนินรายการพูดรายการมาในลักษณะเช่นนี้ตลอดมาเนี่ยก็เพราะผลงานของพระองค์ท่านชิ้นนี้แหละคือพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่านี่แหละที่ทำให้กระผมและอาตมาภาพมานั่งอยู่บนจุดนี้และมาทำหน้าที่อยู่อย่างนี้ตลอดเพราะมีความเชื่อมั่นในพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านที่ทรงต้องการให้ลูกหลานคนไทยเราเนี่ยเดินตามรอยบรรพบุรุษให้ต่อเนื่องเพราะจะเป็นประโยชน์ต่อชาติต่อพระพุทธศาสนาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างยิ่งนี่คือความจริงถ้าใครได้ศึกษาเทศนาเสือป่าของพระองค์ท่านตั้งแต่ต้นจนจบหลายรอบจะเกิดความซาบซึ้งเกิดความลึกซึ้งในน้ำพระราชหฤทัยของพระองค์อย่างมหัศจรรย์ท่านผู้ฟังเพราะในขณะที่เราได้อ่านได้ทำการพิจารณาตามพระราชนิพนธ์ของพระองค์ไปโดยลำดับเนี่ยเราจะจินตนาการเห็นภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ท่านได้ทรงกำหนดไว้ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้นะในทุกขั้นตอนเลยอย่างละเอียดมากแล้วซาบซึ้งในน้ำพระราชฤทัยของพระองค์อย่างยิ่งโดยเฉพาะเมื่ออ่านจบแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นธงชาติแตกต่างจากที่เราไม่ได้อ่านมาก่อนคนละเรื่องกันเลยโยมอันนี้เรื่องจริงโยมลองอ่านดูสักรอบ2 รอบ3 รอบยิ่งดีอ่านด้วยความพินิจพิจารณานะอย่าไปอ่านแบบพวกนักวิชาการที่จะไปสอบดุษฎีบัณฑิตอะไรพวกเนี้ยไปอ่านแบบพวกนั้นไม่ได้นะมันไม่มีประโยชน์ต้องอ่านด้วยความเคารพนอบน้อมด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อบรรพบุรุษของตัวเองด้วยเคารพบรรพบุรุษของตัวเองด้วยมีใจกตัญญูต่อบรรพบุรุษของตัวเองด้วยนี่แหละคือคุณสมบัติของคนที่เมื่ออ่านบทพระนิพนธ์เทศนาเสือป่าแล้วคุณจะมองธงชาติไทยแตกต่างจากที่ผ่านมาในชีวิตทั้งหมดเลยคุณจะเห็นความสำคัญความมีคุณค่าอันสูงสุดเด่นชัดกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้รายการคดีโลกคดีธรรมเนี่ยมาจับเรื่องธงชาติเป็นหลักมาจับเป็นเรื่องธงชาติเนี่ยเป็นหลักเลยนะฮะเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์อัตลักษณ์เอกลักษณ์หนึ่งเดียวของประเทศไทยและคนไทยทั้งหมดที่จะต้องทำความเคารพ
มีความศรัทธามีความเชื่อมั่นในความเป็นชาติของตัวเองด้วยสัญลักษณ์หนึ่งเดียวอันนี้ก็คือธงชาติทางรายการจึงมาให้ความสำคัญกับเรื่องธงชาติกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถามว่าสำคัญไหมสำคัญครับสถาบันพระมหากษัตริย์สำคัญไหมสำคัญครับและวัฒนธรรมจารีตประเพณีของชนเผ่าไทยของเราสำคัญไหมสำคัญทั้งสามเลยครับและท่านทราบไหมว่าทั้งสามดังกล่าวนี้ถูกกำหนดไว้ให้เป็นสัญลักษณ์อยู่บนที่เดียวกันคืออะไรคือธงชาติไทยนั่นเองและถ้าเราไม่ทำการศึกษาหาข้อมูลในเชิงลึกเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของชาติคือธงชาติไทยนี้แล้วเราจะมีวันซาบซึ้งในการเคารพธงชาติกันไหมมันมีความซาบซึ้งไหมเวลาเรายืนเคารพธงชาติแต่ละครั้งเนี่ยเรานึกถึงอะไรกันอยู่ยืนกันไปอย่างนั้นแหละมีแต่ร่างกายแต่ไร้จิตวิญญาณหรือเปล่าอันนี้ให้พิจารณาตัวเราเองกันดูทางรายการไม่ได้ว่าหรอกให้พวกเราพิจารณาตัวกันเองในเวลาเคารพธงชาติแต่ละครั้งทั้งเช้าทั้งเย็นเนี่ยลองดูสิเรานึกถึงอะไรกันแต่สำหรับผู้ที่ผ่านการศึกษาบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่ามาแล้วก็ดีฟังรายการคดีโลกคดีธรรมอยู่เป็นประจำก็ดีท่านเหล่านี้ท่านจะมีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระมหากษัตริย์อย่างมากมายเพราะรู้ได้จากการยืนตรงเคารพธงชาติเพราะทราบซึ้งในเนื้อหาในสิ่งที่มีความสำคัญอันก่อเกิดกำเนิดธงผืนนี้ขึ้นมาได้อย่างชัดเจนแจ่มชัดมากแล้วก็จะทุ่มเทเสียสละปกปักรักษาความเป็นชาติความเป็นไทยของตนเองเอาไว้ของประเทศชาติเอาไว้ด้วยการเผยแพร่ความถูกต้องบนผืนธงไตรรงค์นี้ด้วยกันโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับนะทางรายการรณรงค์ออกไปพอได้ยินแล้วก็เข้ามาร่วมทันทีคนเหล่านี้ไม่มีอิดออดไม่มีการสอบถามนู่นถามนี่ไม่มีขอร่วมเลยมาร่วมด้วยตัวเองไม่ได้ก็สนับสนุนเป็นกำลังเข้ามาสนับสนุนรายการให้ทำหน้าที่ต่อไปงานของอาตมาภาพยังมีอีกเยอะที่จะต้องทำเนี่ยโยมเพราะยิ่งอนาคตข้างหน้าไกลไปเท่าไรเนี่ยนะความยากลำบากในการที่จะเผยแพร่เรื่องนี้ก็จะยากมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าในปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยเราช่วยกันปลูกฝังลงไปในเด็กเยาวชนที่เขาจะเติบโตต่อไปในอนาคตเนี่ยนะทำกันตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะอนาคตไม่ต้องเหนื่อยเลยเด็กพวกนี้เขาจะต่อยอดเราไปกันเองโยมเห็นไหมที่ทางรายการทำมาโดยตลอดก็เพราะเหตุอย่างนี้นี่แหละเราจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยในสมัยอนาคตอีกปลูกฝังเด็กเยาวชนที่เขาจะเติบโตแทนเราในสมัยต่อไปเนี่ยให้เขามีสิ่งเหล่านี้เอาไว้ในมโนสำนึกของเขาให้เขากล่าว2 ประโยคแค่นี้ที่ทางรายการแนะนำนี่แหละแล้วให้เขาศึกษาค้นคว้าดูในสิ่งที่ทางรายการแนะนำเช่นเปิดคลิปเรื่องเทศนาเสือป่าคดีโลกคดีธรรมให้เขาฟังเขาจะมีสมาธิสั้นสมาธิยาวอะไรก็ไม่สำคัญหรอกให้เขาฟังเพราะ
เด็กที่เขามีอุปนิสัยเนี่ยมันมีอยู่ในสังคมเนี่ยไม่ใช่ไม่มีอย่าดูถูกเด็กนะโยมเด็กบางคนเนี่ยมีวิสัยทัศน์มากกว่าเราซะอีกในเรื่องพวกนี้เขาอาจจะเป็นบรรพบุรุษเราในอดีตที่ต่อสู้ป้องกันประเทศชาติพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์มาแต่อดีตมาเกิดในยุคนี้ก็ได้เราอย่าประมาทนะอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะโยมดูอย่างอาตมานี่ดิเกิดไปเป็นอะไรมาก็ไม่รู้อะพอมาชาตินี้ได้ยินคำว่าภัยคุกคามพระพุทธศาสนาเท่านั้นแหละอยู่เฉยไม่ได้เลยไปร่วมหัวจมท้ายกับท่านพระอาจารย์ดร.พระมหาโชทัศนิโยที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยส่วนกลางที่วัดมหาธาตุเนี่ยตั้งแต่ปี44เป็นต้นมาลองนับปีดูสิกี่ปีแล้วโยมปี44แล้วญาติโยมที่อยู่ในแวดวงงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเจ้าคุณโชเนี่ยท่านเป็นคนยังไงมีวาจามีคำพูดในการนำเสนอเรื่องอะไรยังไงแล้วท่านมีข้อมูลมีความรู้ขนาดไหนอาตมาเนี่ยเดินไปกับท่านไปร่วมกันเผยแพร่แนวคิดและก็อุดมการณ์ในความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดได้ท่านเจ้าคุณโชนี่แหละเป็นผู้ฟูมฟักแนวความคิดเหล่านี้มาตั้งแต่ต้นแล้วก็นำไปรู้จักครูบาอาจารย์ของมหาวิทยาลัยสงฆ์อีกหลายต่อหลายรูปในยุคนั้นเช่นพระมหาด็อกเตอร์ต่วนสิริธรรมโมพระมหาบุญธรรมสุจิตโตพระมหาบุญถึงชุตินทโรพระราชปัญญาเมธีสมชัยกุศลจิตโตปริญญาธรรม9ประโยคอดีตรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการของมหาจุฬาแล้วก็อีกจำนวนหลายต่อหลายรูปไปทำกิจกรรมที่บริเวณรัฐสภาที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลสถานที่ต่างๆเข้าไปประชุมกับคณะอนุกรรมาธิการกันบ่อยครั้งเคลื่อนไหวไปบรรยายให้ความรู้ไปออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยบ้างกองพลทหารม้าที่2บ้างยานเกราะ ขออภัยท่านผู้ฟังจนได้รับประสบการณ์ในการทำงานด้านสื่อวิทยุกระจายเสียงจากครูบาอาจารย์เหล่านี้มาเป็นต้นแบบในการทำงานนั่งร่วมรายการกับท่านก็เคยจัดรายการกันอยู่ที่ห้องส่งของมหาวิทยาลัยสงฆ์มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยในสมัยนั้นท่านพระมหาบุญเกิดกตปุญโญนะฮะท่านเป็นหัวหน้าในส่วนของงานเผยแผ่ก็ดูแลเรื่องของห้องส่งก็นั่งจัดนั่งทำรายการกันอยู่ที่มหาจุฬาตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาเรื่อยมาจนได้รับความคำชื่นชมจากครูบาอาจารย์เหล่านั้นว่ามีแววสามารถที่จะทำงานเผยแผ่ได้แล้วก็เริ่มทำรายการของตัวเองมาโดยตลอดมาตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช 2549 มีรายการเป็นของตัวเองปี 49 ญาติโยมอาตมานี่จัดรายการคดีโลกคดีธรรมมาตั้งแต่ 49 นะปีนี้ 69 แล้วกี่ปีแล้วโยม20 ปียังไม่นับกับการจัดรายการเบ็ดเตล็ดร่วมกับครูบาอาจารย์ต่างๆนั้นอีก2 ปีเดี๋ยวก่อน49อีก5 ปีที่ผ่านมาถอยลงไปอีก5 ปีคือ44 45 46 47 48เนี่ยจัดรายการกับร่วมกับครูบาอาจารย์เหล่านี้มาโดยตลอดแล้วก็พูดเรื่องเหล่านี้แหละเรื่องความมั่นคงของพระพุทธศาสนาเนี่ยร่วมกับครูบาอาจารย์สายวิชาการของมหาวิทยาลัยสงฆ์เป็นพระมาจากไหนก็ไม่รู้อาตมาเนี่ยครูบาอาจารย์เหล่านั้นท่านก็ไม่รู้จักหรอกแต่ท่านดูแววนะดูแววดูความสามารถดูอะไรต่าง
แล้วท่านเชื่อมั่นพระมหาด็อกเตอร์ต่วนสิริธรรมโมพระมหาด็อกเตอร์โชทัศนีโยเจ้าคุณสมชัยพระราชปัญญาเมธีอาจารย์มหาบุญถึงบุญธรรมเหล่านี้ท่านเห็นแววก็เลยชักชวนเข้าไปอบรมพระนักจัดรายการธรรมะทางสถานีวิทยุเป็นโครงการของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแต่มาก็ไปอบรมกับโครงการนี้ในรุ่นที่7แล้วก็ได้รับเลือกเป็นรองประธานรุ่นรูปที่1พระมหาบุญเกิดได้เป็นรองประธานรูปที่2แล้วก็ได้พระครูอุดมวัดราชสิทธิ์ท่านมรณภาพไปแล้วเป็นประธานรุ่นพระครูอุดมนะครับแต่สมณศักดิ์เต็มๆนี่จำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยก็ได้ทำหน้าที่มาเป็นอย่างดีอบรมเสร็จปีนั้นก็สอบผู้ประกาศแล้วก็ได้เลยได้ผู้ประกาศได้บัตรผู้ประกาศมาด้วยทีนี้ก็โลดแล่นอยู่ในแวดวงของงานสื่อสารมวลชนมาโดยตลอดแล้วก็มีประสบการณ์ศึกษาเรียนรู้มาเป็นระยะเวลา5 ปีจึงมาจัดรายการของตนเองจนถึงวันนี้ชื่อรายการคดีโลกคดีธรรมอันนี้ก็เลยถือโอกาสเล่าที่มาที่ไปให้กับทุกท่านได้ทราบด้วยไม่ใช่อยู่ๆก็อยากจะนึกจัดรายการก็มาจัดไม่มีความรู้อะไรเลยไม่ใช่ฮะมีครับแต่รายการของผมเนี่ยของอาตมาเนี่ยนะไม่ใช่รายการธรรมะแต่เป็นรายการวิเคราะห์สถานการณ์บางอย่างเพื่อปกป้องธรรมะให้ธรรมะมีเกราะป้องกันไม่ให้ใครมาบ่อนเบียนทำลายธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยืนหยัดเผยแผ่มาจนกระทั่งถึง 2,500 กว่าปีได้ก็เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกระบวนการสืบต่อยังมีอยู่กระบวนการสืบต่อยังได้รับการส่งเสริมสนับสนุนดีอยู่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงยังคงอยู่บนผืนแผ่นดินนั้นประเทศนั้นได้นี่แหละคือสิ่งสำคัญคือกระบวนการที่จะต้องได้รับการปกป้องได้รับการส่งเสริมกระบวนการในที่นี้ก็หมายถึงการสืบต่อพระพุทธศาสนาแล้วสืบต่อกันยังไงใช้วิธีการยิงหนังกระติกส่งต่อกันไปอย่างนั้นเหรอโยมไม่ใช่จำเป็นจะต้องมีพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาช่วยกันเป็นไม้เป็นมือขยันขันแข็งอดทนฝึกฝนท่องบนเรียนตำรับตำราให้เข้าใจสอบผ่านแล้วก็นำไปเผยแพร่กันต่อเช่นนี้มาโดยตลอดนี่แหละคือกระบวนการตราบใดที่กระบวนการสืบต่อเหล่านี้ยังได้รับการสนับสนุนส่งเสริมไม่ถูกทำลายด้วยวิธีการใดๆเนี่ยการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาก็ยังคงอยู่ตราบนั้นรายการคดีโลกคดีธรรมไม่ได้ลงมาสู่กระบวนการเพื่อสืบต่อแต่อยู่ในระดับที่เรียกว่าปกป้องคุ้มครองกระบวนการให้อยู่ได้อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีจึงมาจับงานตรงนี้ไงท่านผู้ฟังจับงานตรงนี้ก็คือมาจับโจรน่ะโจรที่ต้องการทำลายกระบวนการสืบต่อพระพุทธศาสนาของเราไม่ว่าโจรนั้นจะใช้ข้อระเบียบคำสั่งกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะออกมาแล้วมาบีบบังคับให้กระบวนการของเราเนี่ยเบี่ยงเบนหรือหยุดชะงักลงเรายอมไม่ได้ไงฮะสมัยนั้นจึงต้องพากันออกไปที่หน้าสภาพากันออกไปที่หน้าทำเนียบเพราะอะไรเพราะ
มีคนพยายามจะออกกฎหมายมาครอบงำกระบวนการสืบต่อพระพุทธศาสนาในประเทศไทยของเราพูดแค่นี้โยมแม่นันทพรก็คงจะมองออกเพราะเป็นครูอาจารย์สอนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยโยมแม่ก็ต้องทราบดีข้าราชการทั้งหลายทั้งปวงที่คุณทำหน้าที่กันอยู่ทุกวันนี้เพราะคุณต้องทำตามอะไรฮะระเบียบคำสั่งและกฎหมายถูกไหมถ้าคุณทำนอกจากกรอบระเบียบกฎหมายคุณผิดไหมผิดนี่ก็เหมือนกันเขาต้องการที่จะมาเบี่ยงเบนวิธีการสืบต่อพระพุทธศาสนาด้วยการออกกฎหมายมาครอบเอาคนต่างศาสนามากำกับเมื่อคนต่างศาสนามาเป็นกรรมการในกฎหมายนี้เขาให้นะฮะตั้งกรรมการที่เป็นคนต่างศาสนาเข้ามาครอบเข้ามาบังคับออกกฎระเบียบคำสั่งกระบวนการนี้จะเป็นอย่างไรในอนาคตถ้ากฎหมายฉบับนั้นผ่านนี่แหละคือสิ่งที่เราทำงานกันอยู่ทุกวันนี้คอยจับตาดูนะสิ่งเหล่านี้เพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้ได้ออกมาบังคับใช้แล้วเป็นพิษเป็นภัยต่อกระบวนการสืบต่อพระพุทธศาสนาของเราเพราะฉะนั้นพระเนนเถรชีบาศกบาสิกาทั้งหลายที่ท่านยังมีชีวิตมีหูตาดีอยู่เนี่ยท่านจะต้องเห็นกระบวนการแห่งการทำลายกระบวนการสืบต่อพระพุทธศาสนาจากสื่อต่างๆเนี่ยอยู่เนืองๆท่านจะเห็นอยู่เนืองๆวิธีการของเขาเนี่ยมันแนบเนียนซะจนประชาชนหลายคนเนี่ยรู้ไม่เท่าทันกันเยอะมากรายการคดีโลกคดีธรรมจึงให้ฉายาสื่อของพวกเขาว่าสื่อแมลงวันทำไมล่ะก็เพราะสื่อเหล่านี้นำเสนอแต่สิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยต่อจิตใจของผู้คนในสังคมทำลายศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพระสงฆ์สามเณรนักบวชนักพรตซึ่งเป็นกลไกสำคัญแห่งกระบวนการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาทั้งนั้นเลยสื่อเหล่านั้นคนเหล่านั้นเขาทำเช่นนั้นท่านผู้ฟังพวกเราก็เป็นทำหน้าที่คอยเฝ้าติดตามดูสถานการณ์แล้วก็นำมาบอกพวกเราให้เข้าใจร่วมกันว่ามันเกิดวิธีการแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำลายแบบนี้อย่างนี้แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยช่วยกันปกป้องรายการคดีโลกคดีธรรมไม่ได้ให้ไปทำลายใครนะให้ปกป้องพวกเราเองให้ปกป้องสมบัติอันล้ำค่าของพวกเรากันเองก็คือพระบวรพุทธศาสนาทำยังไงก็ได้ให้เรามีศรัทธานะให้มั่นคงเอาไว้อย่าให้ง่อนแง่นคลอนแคลนอย่าให้โอนเอ็นอย่าให้ไหลไปตามกระแสเหล่านั้นเพราะไม่เช่นนั้นแล้วกระบวนการสืบต่อพระพุทธศาสนาจะประสบปัญหาทันทีถ้าหากญาติโยมถูกสื่อแมลงวันครอบงำศรัทธาของโยมจะหมดศรัทธาจะถูกทำลายไปเพราะสื่อพวกนี้ทางรายการจึงบอกให้หยุดดูเถอะโยมเลิกดูเลยแล้วหันมาศึกษาเรียนรู้มาดูสื่อของครูบาอาจารย์ที่ทำกันอยู่เนี้ยดีกว่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าเยอะเลยสื่อวิทยุต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านทำเอาไว้ให้เนี่ยเปิดฟังเธอโยมดีกว่าไปดูสิ่งเหล่านั้นแล้วเชื้อเหล่านั้นที่เขาปล่อยมามันก็จะมาติดกระแสจิตของเราเมื่อเชื้อเหล่านั้นมาติดกระแสจิตเราเมื่อไรเราก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่าความรู้สึกของเราที่มีต่อพระสงฆ์สามเณรมันเริ่มคลอนแคลนง่อนแง่นมันเริ่มที่จะติดขัดไม่แน่ใจชักสงสัยนั่นคือเชื้อมันติดแล้วพอโยมเริ่มมีอาการสงสัยในใจเมื่อไหร่สงสัยในพระภิกษุสงสัยในสามเณรสงสัยในบุคลากรทางพระพุทธศาสนานะให้รู้ไว้เถอะว่านั่นเชื้อเริ่มที่จะกระจายเข้าไปในจิตแล้วนะกระจายเข้าไปแล้วในเบื้องต้นพอมันมีมากเข้าเพิ่มขึ้นมากเข้ามันกลายเป็นสีดำแล้วทีนี้ปฏิฆะความโกรธความไม่พอใจยิ่งเกิดขึ้นมากขึ้นพอเกิดมากขึ้นเยอะขึ้นทีนี้ไม่ใช่สงสัยอย่างเดียวแล้ว
กลียดขี้หน้าไปเลยไม่ทำบุญอีกเลยเห็นไหมเราไม่รู้ตัวกันหรอกว่ากำลังถูกสื่อแมลงวันของพวกเขาเนี่ยดึงจิตของเราให้ลงต่ำอยู่ตลอดโดยอาศัยภาพลักษณ์ที่เขาสร้างขึ้นมาบ้างแล้วที่มันเป็นจริงแต่ว่ามีคนปลอมเข้ามาเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เกิดเป็นภาพขึ้นมาบ้างพวกเราไม่รู้ไงเราคิดว่าโหเห็นห่มเหลืองๆแล้วใช่พระหมดจริงๆไม่ใช่นะโยมมีคนต่างศาสนาปลอมมาทำอย่างนี้ก็มีนะเพราะต้องการมาสร้างคอนเทนต์สร้างภาพให้เกิดความเสื่อมศรัทธาจากพวกเราอ่ะเขาจับได้ตั้งหลายคนน่ะมีข่าวปรากฏเยอะแยะไม่ใช่ไม่มีนะทีมงานอปปสเนี่ยเขาเก็บข้อมูลไว้หมดเลยว่าเป็นใครมาจากไหนนับถือศาสนาอะไรทำไมมาทำอย่างนี้เพื่อนั่นแหละสิ่งที่เราได้ข้อมูลมาอาตมาก็เลยมาเตือนพวกเราหลายท่านหลายคนหลายๆครั้งว่าโยมระวังสื่อแมลงวันนะเขานำเอาสิ่งที่ไม่ดีเน่าๆเหม็นๆมาใส่เราทุกวันถ้าเราดูเราฟังทุกวันใจเราจะเสื่อมนะเสื่อมศรัทธานะโยมนี่คือแผนของเขานะโยมบางคนก็ไม่เชื่อยังด่าอาตมากลับมาอีกนะท่านไม่ต้องมารู้ดีหรอกตัวดีนะแบบพวกท่านน่ะนี่โดนซะอย่างนั้นไปอีกนะนั่นเห็นไหมนี่แปลว่าติดเชื้อในกระแสจิตหนักขั้นรุนแรงโยมถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคือติดขั้นรุนแรงแล้วมันจะแก้ยากนะทีนี้เมื่อตายจากโลกนี้ไปก็ไปไหนก็คิดเอาเองแล้วกันโยมนะเอาละท่านสาธุชนญาติโยมทุกท่านมาช่วงท้ายรายการแล้วเนาะพูดไปพูดมามันก็ยาวได้ตลอดเลยอาตมาเนี่ยหยุดไม่ลงแต่ก็ต้องหยุดละเพราะว่ามีข่าวงานบุญในวันพรุ่งนี้ที่ทางวัดศรีอุดมวงศ์จะพาคณะญาติโยมเนี่ยไปทำบุญ9วัดเฉลิมพระเกียรติญาติโยมท่านใดที่ยังไม่ทราบนะหรือว่าต้องการที่จะเดินทางไปร่วมทำบุญกับท่านพระครูดมวรานุวัตรในงานเที่ยววัดทำบุญเฉลิมพระเกียรติ9วัดในวันพรุ่งนี้2สิงหาคมโยมวันนี้ยังมีเวลานะติดต่อขอร่วมบุญไปกับท่านพระครูได้เลยนะการทำบุญสร้างบารมีโดยมีพระสงฆ์เรานำแบบนี้หายากนะโยมไม่มีหรอกโยมอย่าไปหาเลยกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ผู้ว่านายอำเภอจะนำพวกเราไปทำบุญแบบนี้ไม่มีหรอกฮะในโลกนี้ไม่มีโยมอย่าไปหาเลยผู้นำของประเทศไทยในปัจจุบันที่จะทำแบบนี้นะยากนะมีแต่ไปทำอย่างอื่นแต่ไปทำบุญสุนทานไปช่วยกิจการพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งใหญ่โตอย่างเรียกว่าทุ่มเทเหมือนอย่างข้าบดีอนาถาบิณฑิกะไม่มีแล้วโยมก็มีแต่พระสงฆ์เรานี่แหละที่พากันทำรักษาสืบสานต่อยอดกันไว้เพราะฉะนั้นใครที่จะไปร่วมบุญก็ติดต่อที่วัดศรีอุดมวงศ์ได้เลย0898404968ติดตามรับฟังรายการคลินิกพุทธธรรมในช่องของวัดศรีอุดมวงศ์เวลา 3 ทุ่มโยมก็จะได้ติดตามรับฟังรายละเอียดกันในค่ำคืนนี้นะวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วต้องขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดกับท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลผู้เจริญในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิดคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้คุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในอดีตและกำลังจะทำในเวลานี้ตลอดถึงเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระ
สยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นโปรดได้ดลบันดาลท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลายทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้มีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกคนทุกท่านและก่อนที่จะได้ดำเนินรายการต่อไปนี้ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายได้ไหว้พระเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความม่วนใจสุขใจเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายว่าพร้อมกันเนอะปนมมือขึ้นอารังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบท่านธัมมยังพุทธัสสะภควโตบุพพาภคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยามปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยามปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวังอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอเยปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัตตาปุริสาบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยภักขิไนโยอันตริกาลนิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสอง
กองเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตู้เจ้าเทศนาธรรมมาแถมแล้วเนอะมาแถมแล้วมาทุกวันบ่มีการปิดวันพระวันศีลวันเสาร์วันอาทิตย์ออกอากาศที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา FM นับว่าเป็นโชคเป็นบุญของเราที่ได้มีโอกาสได้ฟังธรรมเมื่อพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะเกิดใหม่ดาบทเขาเยี่ยมพอหันพระพุทธเจ้าแล้วให้หัวมดแล้วก็ร้องไห้พระเจ้าสุโธทนะถามว่าฤาษีท่านดาบทเชื่อใดเป็นจริงพระพุทธเจ้าหรือว่าดาบทคนนั้นตอบว่าไม่ใครหัวเพราะดีใจมาหันผลบุญเกิดขึ้นในโลกที่ร้องไห้เสียใจเพราะจะมาได้ฟังธรรมคำสอนแล้วจึงเสียใจร้องไห้อันนี้เป็นดาบทอยู่ในป่าเพราะว่าตัวเองแก่แล้วจะมาได้ยินต่อไปเฮาทั้งหลายบัดจำเป็นจะต้องต่อดาบทต่อพระฤาษีถึงแม้ว่าคำสอนนี้บัดใจพระพุทธเจ้าเทศแต่สาวกของพระพุทธเจ้านำเอามาเทศก่อนนะว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนาโดยตรงขนาดพระฤาษีร้องไห้บ่ใครได้ยินว่าจะบ่ได้ยินแต่ธรรมะมาถึงบ้านถึงจองเอาแล้วถึงพี่ถึงน้องทั้งหลายเอาแล้วนับว่าเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นโชคของเอาที่บรรพบุรุษได้ยึดเอาพระพุทธศาสนาไว้มาเป็นสรณะเป็นที่เพิ่งเป็นข้อปฏิบัติภายในชีวิตของเราเพื่อมีความสุขบานหวานใจแล้วตู้ลุงขอขอบคุณแม่ออกที่อยู่บ้านโชตนามาทำบุญให้ถอนชีวิตสัตว์แล้วก็ทำบุญลงศพแล้วจะมาพ่อตู้ลุงเพราะได้ยินวิทยุและบาหันตัวมาได้หันสักกรรมเพราะว่ามีธุระทางนอกออกไปคิดทางนอกไม่ออกที่ว่านี้คือคุณยายวันดีอุดมชัยหมู่บ้านโชตนาเอาเงินฝากตู้เจ้าไว้100 บาทตู้ลุงเป็นก้ายุกก้ายาขอบุญปกปักรักษาเน้อแม่ยายเน้ออยู่ดีมีสุขแล้วภัยต่างๆที่เอาเงินบริจาคก้าถ้าโดนตีพื้นเมืองตู้ลุงก็ได้รับไปแล้วขอขอบคุณมาที่นี่ตัวฮัลโหลครับพี่ลุงว่าจะเป็นเรื่องของเราพวกมันจะมาบอกกันเป็นจริงนะครับบัดเดี๋ยวนี้คนเฮาเป็นยังไงก่อนเป็นเชื่อใดก่อนแม่นเนาะโอ้สะดายแต่แม่อุ้ยก็ลวดไม่รู้ไม่อุ้ยก็ลวดอู้ไทยโดยหลานเป็นไงลูกข้าเป็นอ่ะโอ้สะดายเนาะพ่ออุ้ยแม่อุ้ยก็ห้องเป็นยายจ้ะเป็นปู่เป็นตาไปเห็นล่ะโอ้สะดายเขาว่านะโอ้มีนักเลยโอ้เมืองมาได้นะอ๋อตึกไทยอูเมืองตึกกบแนะนำไปทางไทยว่าแต่เตื้อไม่อุ้ยนะยานี่ใช่ไหมไม่ใช่
ไทยก็ไม่ได้ถูกเงินดีเนอะโอ้โหคนเอาอยู่รับกันอู้กันด่งทรงกันปอเป็นคนเจ๊ะตัวลุงเงินดีเงินบานตัวเฮาเสนอแนะให้กันนะไอ้กลัวมันอย่างกำไทยนะโอ้ง่ายมันจะตายแต่ว่าของมันชัดถ้อยชัดคำกันน่ะของกู้คำเมืองตัวกันเนี่ยมันม่วนนะสืบไปหลายสิบปีฮัลโหลเจริญพรโอ้ปัญหาแหละเป็นพระเจ้าตุลงใครเงี้ยอย่างนั้นเนาะพนมมือขึ้นแล้วก็ลวดเกณฑ์น่ะมันจับ3 เตื้อนี่มันไพ่จ้าไปหน่อยเฮ้ยแต่เกณฑ์พระเจ้าก่อนอย่างเดียวกันนะพนมมือแล้วก็ลวดเกณฑ์เนี่ยแล้วก็พนมมือมันโวยแถมหน่อยถ้าแต่งให้ดีแต่ในของเขาจะได้ตกแต่งดาตานแล้วก็ไว้จับ3 เตื้อก็ดิ้ง3 เตื้อนี่มันเต็มใจอย่าเขากินข้าวกำเดียวน้ำมันค่อยอิ่มเนาะถ้า3 กำนี่ก็ตุ้นต้องไปละแบบมาเหมือนกันก็เป็นอย่างเรื่องนี้นะบ่ผิดบ่ถูกได้ยินกันไข่เตียนน่ะส่วนมากจะใส่2 เล่มนะเตียนเล่มเดียวเอาถึงมงคลถึงว่ามงคลน่ะที่ใส่สวยนะบอกเป็นอย่างไปกี่เล่มก็ได้เป็นอย่างบอกมาจำกัดเขาสุดแล้วแต่ความคิดทันของไปของมันอันนี้มันบอกผิดบอกถูกอย่างที่ยังแต่ว่ามันประเพณีของเขานะเพิ่นจึงมีเขาตอกดอกไม้ไปตัวไปตานสังฆทานก็ให้มีดอกไปตัวดอกบัวก็ดอกอย่างก็ดอกดำบ้านตำจองมันดอกผู้สนดอกอย่างใส่ไปเถอะพระเจ้าพูดถึงว่าน้อมนำมายังตุปปะบุผามมาลาดวงดอกเขาตอกดอกไม้ถ้ามันมีเขามันมีเขาตอกดอกไม้มันเป็นจ้างว่าจะได้เจริญพรดีอกดีใจถามอย่างเงี้ยถามสร้างสรรค์นะถามสร้างสรรค์ให้คนที่บอกงูได้หูตัวอะล้อถามปัญหาครับถามบางคนถึงการทำทานการทำเข้าต่อที่พระเจ้าว่าจะพาพอดีประหยัดน้ำต่อสักปีพอดีอยากน้ำย่างในถูกกระทำขัดฟังอันยะถานะถูกยะถาวริวหานะยะถานะพอพระเจ้าตั้งยะถาก็หยาดน้ำถูกบางคนเพิ่นก็ยุดไว้แถมคาตาเนื้อไผ่ก็หยาดน้ำต่อนั้นแถมตอนต้นเนี่ยยะถาวริวหานี่หยาดตัวเก่าแม่ธรณีเจ้าที่เป็นสักขีพยานในการทำบุญแล้วตอนที่เพิ่นอุทิศไปหาคนตายนะก็ญาติไปให้คนตายทำกรรมมันจะได้แน่นอกแน่นใจเรื่องอย่างนี้มันเกี่ยวกับจิตกับใจบุญถ้าเอาเนี่ยอย่างมันเต็มใจแล้วมันบุญเกิดขึ้นเต็มที่เต็มทางการที่พระเจ้าปั่นปอนนะมันเต็มใจได้บุญเต็มที่อะโหลครับยินดีครับวันเทโวโลหะนะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ไปโปรดพระมารดาแสดงธรรมแก่พระมารดาแล้ววันออกพรรษานั้นชื่อว่าวันเทโวโลหะนะวันที่พระพุทธเจ้าเปิดโลกเสด็จลงมาจากสวรรค์แล้วลงมาพุทธบริษัททั้งหลายหันว่าพระพุทธเจ้ามาปากันทำบุญตักบาตรวันออกพรรษาวันเทโวโลหะนะขอรวดตอบให้คนอื่นตอบมันจ้าเพราะคนฟังมีนักมีหนาวันที่12 เดือนสิงหาคมเป็นวันแม่ที่
วัดโสพนารามนี้มีพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกามาขอใจสถานที่วัดโสพนารามเป็นที่ฟังเทศน์วันเสาร์ที่2ของเดือนทุกเดือนบอกว่ากลางภาษาบอกว่าหน้าแล้งแล้วจะได้นิมนต์ตู้เจ้าที่เทศเก่งๆมาเทศให้พอออกไม่ออกฟังแล้วตังอำเภอแม่ริมได้ช่วยเหลือกันนั่นก็คือขอเชิญชวนพุทธบริษัทว่าแม่ดีเด่นมารับรางวัลเอาจะยกย่องมาเดี๋ยวนี้ได้เชิญไปแล้วถึงหมดกันมี90 กว่าหมู่บ้านจะเชิญแม่ดีเด่นที่เลี้ยงลูกดีแล้วก็ช่วยพี่น้องศิษย์ชาวบ้านบ่มีประวัติร้ายแรงมาเล่นการพนันมากินเหล้าเบายาเป็นแม่ที่ดีอย่างที่อาจารย์ประดิษฐ์ได้เล่าให้ฟังเมื่อตะวานะแม่ที่ดีได้ประกอบด้วยเงิน3 น้ำ 4เงิน3นั้นโบราณเพิ่นว่าอย่างนั้นเงิน3มีอย่างพ้อง1เงินอยู่2เงินเตาไฟ3เรือนผมไม่ยิงคนใดมีพร้อมอย่างนี้แล้วชื่อว่าไม่ยิงดีละเงินที่เอาอยู่ก็สะอาดสะอ้านปัดกวาดหม้อน้ำไอ้ยังย้อยเป็นที่เป็นตังบ่เหี้ยหายยายญาติพอแล้วมันม่วนหูม่วนตาแม่บ้านจะต้องปฏิบัติปัดโป่ผ้าของผัวไว้ติ้งผ้าของเมียไว้ติ้งตามกาล่างกลางควงก็สะอาดสะอ้านมีปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้อันนี้เขาว่าเงินอยู่เงินเตาไฟก็เรียบร้อยหมดมีกูอย่างหม้อไห้กะไหลปากบ่ต้องไปกู้ไปยืมของไผเข้าวิทย์แรงแกงวิทย์หม้อบ่ต้องไปยืมของไผสะอาดสะอ้านบัดแจ้ถ้วยวละไว้เมื่อใดก็บ่ล้างซักเสื้อบัดแจ้ผ้าละไว้เมื่อใดก็บ่ซักเสื้ออันนี้เรียกว่าเงินเตาไฟเงินผมสระผมสะอาดสะอ้านหวีผมเพื่อมันเหมาะกับใบหน้าใบตาไม่ใช่ตัดอย่างกดใจเงินผมงามนี่ไปพอเจ้าพอนายเปิ่นฝ่ายมันงอนนั่นเรียกว่าเงินผมมันมีกลิ่นเหม็นเงินอยู่เงินไฟเงินผมน้ำ4นี่คือน้ำกินน้ำใจน้ำการทั้ง4อย่างนี้ครบบริบูรณ์หมดขอเชิญชวนพวกออกไม่ออกโยมทั้งหลายวันใดวันพระวันศีลอาหารการกินไปใส่บาตรญาติปกแต่ว่าไปนั่งหู้กับพระเจ้าโอ้ตุลุงบัดเดี๋ยวนี้คนเข้าวัดเข้าวากันนักการขันเข้าขันน้ำกันเป็นที่น่าชื่นอกชื่นใจพระเจ้าแต่ละตำบลแต่ละอำเภอนี่กดจัดกันไปฟังเทศน์เป็นหมู่ถึงตำบลไปรวมที่เดียวกันอันใดบ่มีที่มันดีๆอันใดมันบ่มีเขาซ้อหาเขาใส่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันในวิหารก็ได้ในศาลาก็ได้สุดแล้วแต่ที่เขาจะทำกันวันนี้นี่ก็ออกไม่ออกหายไปไหนหมดเนาะเมาฟังตุลุงอู้กับว่าจะได้บ่ฮู้มันให้ขยัดไปคนที่อู้เหมือนก็โดนแซว การตอบปัญหาก็โดนแซวกันบ่เบ้อตุลุงจะได้นำมาเสนอเฮ็ดถึงวันใครบ่เข้าใจอย่างโทรมาเด้อ0531211058ฮัลโหล3เตื้อแล้วเด้อในบ้านก็ดีนะสุดยอดครับผมตั้งต้นบูชาให้ควรจะตั้งซ้ายตั้งขวาตั้งขอเสียที่บ้านครับถ้
อันนี้ส่วนมากเป็นอย่างเงี้ยในสถานที่ต่างๆตั้งใดก็ได้ที่มันสะดวกนะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ในวัดในวิหารก็ตั้งได้สุดแล้วแต่ความสะดวกบ่มีผิดบ่มีถูกอ๋อฮะโอ้ยังฟังอยู่โอ้ต้องหัวจ้างละปูนน่ะโอ้ดีแต่เนอะเพื่อนฟังกันหลายก็ฮะนักเรียนก็ฟังแหละโอ้ดีแต่เนอะสาวบุญรักษาเนอะเอามันบ่มีเงื่อนมีงำอย่างโอ้มาทีละฮัลโหลปูจาถ้ารถเคาะในเปิ้นปูจาเมื่อคืนถ้าสืบชะตานี่คนเฒ่าคนแก่พูดว่าเวลาตะวันขึ้นนะชะตาจะขึ้นโดยตะวันไฟนี่มันกำจัดความมืดอะเอามาค่ำก็ดีได้ถึงหมดอ่ะปูจาตัวการนั่นน่ะวันเดือนปีเกิดปูจาติดกระตาเล่มรถเคาะเล่มเนาะแล้วก็อย่างก็ปูจาฮับโจกเนาะปูจาฮับโจก3 เล่ม3 เล่มเอาไว้มันแรงนะเอาสบายว่าเอาสบายว่ากินข้าวกินน้ำอาบผ้ากินข้าวกินน้ำแล้วก่อนจุดอะกันเนาะจุดเอาอธิษฐานนี่เอากำเมืองเขานี่ก็ได้ที่เขาจะอธิษฐานนะขอไปก็โรคก็ไปหายไปเงี้ยเนอะเอากำเมืองเขาเนี่ยไม่ต้องเอากำมาเลียมันง่ายดีแล้วก็กำหมดนี้มันถึงบ้านไผ่บ้านมันโน่นพอดีดีแต่ทุดงมีกำลังใจยนักรู้สืบชะตาฟังของเพื่อนนะเนาะยินดีนะโยมเนอะบุญรักษาครับอายุมั่นยืนยาวให้มาก้าวขึ้นมีโชคมีลาภ0531210558ฮัลโหลเจริญพรแหละแม่นเนาะเพิ่งว่าจะอ่านกันเนาะคือได้จังหวะเนาะเนาะใจฮ้อนเนาะคนไทยนี่ใจฮ้อนเนาะ
เออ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 แม่นอเออโอ้หันใจจ้ะโอ้หันใจจ้ะโอ้ครับเออเจริญพรเนอร์พนาเนอร์ฮัลโหลเออฮะถ้าวันตาหลวงนะเพราะว่าที่เฮาจะสุมาวันตานี่คือสุมาลูกมันมีเจติยังสัพพังสัพพตาในสุปฏิวิกามีหันหมดอ่ะไปแจงอันที่เขาบนิยมกันเพราะว่าไอ้อย่างก็วัฏสีมายังสัพพเมโตสังสัมมาสัมเมวันเถมันอยู่ในวัดหมดอ่ะวัฏสีมาก็ดีกาเจดีก็ดีกาอย่าละโอ้โหทำดีกะวันตานี่คือขอโทษลงขอโทษสมาธุเจ้าวันตาน้อยนะโอ้ดีแล้วไม่ออกไว้เถอะมันที่เขาไปถามมาแล้วเพื่อถึงถูกหมดเอาไว้คนเดียวอย่างมันก็ได้จ้ะมันมีปัญหาอยู่สลับปีเท่ากันหมดจ้ะแหละดีจ้ะขอบคุณองค์มนดีอ่ะองค์มนตัวเจ้าประเดียวนะมาถ้ากัวสวกละมีบางตนยังเอาอยู่มันตัวเจ้าแก่ละเพิ่นบากจะไปโคดเขาสอนเพิ่นโลภะโทสะโมหะสอนเพิ่นแล้วตัวที่โคดไปได้ยังไงไปได้ยังไงสบายดีไม่ออกมันมีคนสืบชะตาตุลุงนะเจ้าอาจารย์อยู่กับบ้านนะวันศีลวันธรรมนุ่งขาวห่มขาวเนี่ยลูกหลานจะได้เคารพนับถือจนนักบอกว่าศีลหน้าแรงศีลกลางภาษาปฏิบัติทำเถอะอายุนักนะไปไหนมาได้แล้วหรอกแต่ก่อนไปละกล้วยบ้านกล้วยเมืองย่างเหรอพ่อบุญรักษาเนอะเจริญไม่เถอะว่าเถอะบบพิษอย่างนั้นฝ่ายนั้นเลยกันเดียวตุลุงจะปั่นปอนนั่นเนอะฮัลโหลครับเอาไปถวายพระพุทธเจ้าว่าของเป็นลูกของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนอะแล้วก็เมื่อเพื่อนมัดมือเนี่ยเอาถวายให้เจ้าสามดวงแล้วก็ตัดผมนั้นเปิ้นว่าครบเดือนจะหาเปิ้นตัดพูดผม
อย่างใดก็เนี่ยเขาอันใดที่มันจะม่วนใจเขาก็เนี่ยแล้วเสื้อได้เป็นหูกี่เดือนเขาก็มาตัดผมที่วัดก็มีเอามันเป็นจะได้ให้มันตัดเลี้ยงง่ายเนาะเกินวันเสาร์ก็วันอย่างเราอ่อนเกินไม่ส่วนมากที่ตู้ลุงจังมัดมือนะเราอ่อนเกิดวันเสาร์วันเสาร์มันแหงถ้าเป็นลูกคนเก่าทำแหงคนจีนนี่ถือขนาดเราอ่อนฮะพอไปเป็นอย่างเพื่อนเอามาปูจาความดีของเขาลูกไปเป็นบาปเป็นกรรมอย่างบอกเป็นอย่างเอาใส่เนี่ยกำมังไว้จีกำมังมโนกำมังเนี่ยกันจะว่ากำมังน่ะกันจะเป็นโทษเป็นกรรมเนี่ยเนี่ยนี่สิเจริญพรแต่ถ้ากลัวเป็นบาปเป็นกรรมอย่างตุลุกมาได้จะได้ปั่นปอนอะล้อยกมือไหว้เนี่ยตุลุงจะปั่นปอนละสัพพิติโนวิวัตจันตุสัพพะโลกโควินาศโตมาเตภวะตวนตะลาโนสุขีตีคาโยโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังมุตตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์